열왕기하 4장 1절부터 7절까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านใน2พงศ์กษัตริย์บทที่4ตั้งแต่ข้อที่1ถึง7นะครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่4ข้อที่1ถึง7ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องต่อเอลีชาว่าผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันสิ้นชีวิตเสียแล้วและท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระเจ้าแต่เจ้านี้ได้มาเพื่อนำเอาบุตร2 คนของดิฉันไปเป็นทาสของเขาและเอลีชาตอบนางว่าบอกฉันมาสิว่าจะให้ฉันทำอะไรให้เจ้ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้างและนางตอบว่าสาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้านนอกจากน้ำมัน1 ไหแล้วท่านกล่าวว่าจงออกไปนอกบ้านขอยืมภาชนะของเพื่อนบ้านทุกคนของเจ้ามาเป็นภาชนะเปล่าอย่าให้น้อยแล้วจงเข้าไปในเรือนปิดประตูขังตัวเจ้าและลูกชายของเจ้าไว้และจงเทน้ำมันใส่ภาชนะทั้งหมดเมื่อลูกหนึ่งเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหากนางก็ลาไปและปิดประตูขังนางและบุตรของนางไว้บุตรส่งภาชนะมาให้และนางก็เทน้ำมันและเมื่อภาชนะเต็มหมดแล้วนางจึงบอกบุตรว่าเอาภาชนะมาให้แม่อีกลูกหนึ่งและเขาตอบนางว่าไม่มีอีกแล้วน้ำมันก็หยุดไหลนางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบและท่านบอกว่าไปสิขายน้ำมันเสียเอาเงินชำระหนี้ของเจ้าที่เหลือนอกนั้นเจ้าและบุตรของเจ้าจงใช้เลี้ยงชีวิต 예, 제가 여러분 뭐 잘 아는 얘기겠지만 오늘 좀 여러분에게 얘기하고 싶은 게 뭐냐면요. ก็เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับแต่ว่ามีเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ 병이나 암 같은 게 왜 생기는지 ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามะเร็งเนี่ยทำไมมันเกิดขึ้นได้อย่างไร 사람들이 진짜 궁금해하고 또 많은 병 때문에 죽는 사람도 많이 있는데 ก็ผู้คนก็สงสัยครับแล้วก็มีคนมากมายที่ตายไปเพราะว่าเป็นโรค 진짜 요새는 암으로 죽는 사람도 너무나 많습니다. อย่างถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคนที่เสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคมะเร็งเยอะด้วยครับ 근데 뭐 사실 뭐 의학적으로 어떻게 그 부분을 다 설명할 수는 없겠지만 ก็ถ้าทางการแพทย์แล้วก็อาจจะไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด 제가 오늘 아침에 이렇게 말씀을 이렇게 준비하면서 เมื่อเช้าตอนที่ผมเตรียมพระคำครับ 갑자기 저도 그런 생각이 났어요. ก็ผมก็นึกออกมา 암이 왜 생기는가? ทำไมมะเร็งมันเกิดขึ้นได้ยังไง 그래서 이제 인터넷도 좀 찾아보고 ผมก็ได้ไปหาในอินเทอร์เน็ตครับ 뭐 사실 이걸 뭐 내가 의사도 아닌데 뭐 여러분에게 다 설명할 수도 없는 거고 ก็ผมไม่ใช่คุณหมอนะครับผมก็อาจจะไม่สามารถอธิบายทั้งหมดได้ 근데 진짜 그 암이 생기는 경우나 또 암으로 죽는 사람들을 우리가 많이 보는데 ก็มีกรณีที่คนเป็นโรคมะเร็งหรือว่าคนที่เสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งเนี่ยเราก็เห็นกันเยอะครับ 이런 일을 통해서 우리가 뭘 배워야 되나? ผ่านทางเรื่องราวเหล่านี้เราสามารถเรียนรู้อะไรได้ 또 여러분들이 진짜 주위에 암 걸린 사람들에게 어떤 말을 어떻게 해줘야 되나? หรือว่าท่านอาจจะพูดกับคนรอบข้างเราที่เป็นมะเร็งจะต้องพูดว่ายังไง 또 여러분도 이제 만약에 암에 걸렸다면 แล้วถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ยเป็นมะเร็ง 왜 걸리는지 ทำไมถึงเป็นมะเร็ง 이런 걸 정확히 많은 사람들이 정확히 모르더라고. ก็อย่างคนเนี่ยก็จะไม่ได้รู้อย่างชัดเจนครับ 진짜 암의 어떤 문제점이 뭔가 ปัญหาของโรคมะเร็งคืออะไร 그걸 통해서 우리가 진짜 배울 수 있는 게 많이 있는데 ผ่านทางเรื่องสิ่งเหล่านี้เรามีเรื่องที่เราเรียนรู้ได้เยอะเลยครับ 그냥 암만 걸렸다가 암을 낳았다면 무슨 큰 의미는 없는데 ถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งแล้วหายมันก็คงไม่มีความหมายอะไรครับ 암을 통해서 진짜 하나님의 마음을 발견하고 믿음을 배운다면 ถ้าเกิดว่าผ่านทางโรคมะเร็งแล้วได้เรียนรู้จิตใจของพระเจ้าแล้วก็ความเชื่อนั้น 암도 좋은 것 중에 하나죠. โรคมะเร็งก็จะเป็นเรื่องดี 근데 어떤 사람들은 암이 그냥 나쁜 걸로만 생각하고 그냥 그 암에 대해서 안 좋은 어떤 생각밖에 없는데 อย่างบางคนเนี่ยก็คิดว่ามะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีแล้วก็มีความคิดแค่ว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีอย่างเดียวครับ
하여튼 제가 오늘 아침에 이제 그런 부분들을 좀 생각하면서 오늘 우리가 읽었던 말씀을 이제 생각해 봤습니다. ก็เมื่อเช้าผมก็ได้คิดถึงเรื่องนี้แล้วก็ได้คิดถึงพระคำที่เราอ่านกันวันตอนนี้ครับ 자, 우리 인간의 몸 이런 이 생명체는요, อย่างร่างกายของเราครับ 이 많은 세포들이 하나로 이제 몸을 형성하고 있는 것입니다. ร่างกายของเราเนี่ยก็คือถูกสร้างขึ้นโดยเซลล์จำนวนมหาศาลครับ 우리 몸에는 정상적인 사람은 37개 조만큼 있대요. ก็เขาก็บอกว่าถ้าเป็นร่างกายของคนที่ปกติดีนะครับก็จะมีประมาณ37ล้านเซลล์ครับ 얼마나 많은 이런 세포가 있습니까? จะมีเซลล์มันเยอะขนาดนี้เลยครับ 사실 이제 정자와 난자가 이렇게 정자도 하나의 세포고 난자도 하나의 세포인데 อย่างตอนที่มีการปฏิสนธิกันระหว่างอาจจะเป็นอสุจิแล้วก็ไข่เนี่ยก็ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองอย่างก็เป็นเซลล์เหมือนกันครับ 그게 이제 만나서 하나의 이제 생명체를 만들어내는데 แล้วก็พอทั้งสองเซลล์นี้มาเจอกันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น 그것이 이제 막 분열을 하면서 และหลังจากนั้นก็จะมีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้น 그러면 사람이 이제 커가는 거예요. แล้วคนก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ 세포 자체가 커간다는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าเซลล์มันใหญ่ขึ้นนะครับ 세포가 자꾸 많아지는 거죠. คือเซลล์มันแบ่งตัวจนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ 그러니까 어른하고 아이의 차이점은 뭐예요? ความแตกต่างระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กคืออะไรครับ 아이 이제 갓난 아이는 아직 세포 분열이 많이 안 된 상태고 อย่างเด็กทารกตัวเล็กๆเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่เซลล์ไม่ได้แบ่งเซลล์เยอะ 어른이 됐다는 것은 แต่การที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ 세포 분열이 많이 됐다는 겁니다. ก็คือการที่เซลล์เนี่ยมีการแบ่งเซลล์มากขึ้นแล้วครับ 근데 이렇게 세포 분열하는 과정에서 แต่ว่าในขั้นตอนกระบวนการที่มีการแบ่งเซลล์ 이 암이라는 것도 하나의 세포예요. จริงๆแล้วมะเร็งครับก็เป็นหนึ่งในเซลล์เหล่านั้นนั่นเอง 그래서 이제 암세포라고 말합니다. เขาก็จะเลยเรียกว่าเซลล์มะเร็ง 그래서 이제 암에 걸렸다는 것은 การที่เราเป็นโรคมะเร็งครับ 뭘 말하는 겁니까? เขาพูดถึงอะไร 암이 이 세포가 비정상적인 세포가 됐다는 거예요. ก็คือหมายความว่าเซลล์เนี่ยกลายเป็นเซลล์ที่ไม่ปกติครับ 그럼 이제 정상적인 세포는 어떤 세포를 말하겠어요? เซลล์ที่มันผิดปกตินี่หมายถึงเซลล์แบบไหน 계속 분열을 해 나간대요. ก็คือเขาจะแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆเลย 어느 정도 이렇게 성장을 하고 분열을 다 하면은 이 분열을 계속 하다가 이제 성장을 하면은 어느 정도 성장을 하면 이 세포가 죽어요. อย่างถ้าเป็นเซลล์ปกติครับก็คือจะมีการแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆจนถึงระดับหนึ่งมันเติบโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับก็สุดท้ายเซลล์นั้นจะตาย 그냥 죽는 게 아니고 ก็คือจะไม่ได้ตายเฉยๆนะครับ 죽을 때는 ตอนตาย 두 개의 세포를 만들어내면서 새로운 아이를 태어나면서 죽는 거죠. ก็คือก่อนจะตายเนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็น2เซลล์ก่อนที่จะตายครับแล้วก็เหมือนมีลูกใหม่เกิดมาอีก2คนอย่างนี้ครับ 두 세포가 또 분열을 해가지고 계속 많아지는 거죠. แล้วทีนี้ไอเซลล์2อันที่แบ่งออกมาแล้วก็จะแบ่งเซลล์ต่อไปเรื่อยๆอีกทำให้มีเซลล์เยอะ 어느 มาก 정도 성장하고 자기 일을 다 하면 이제 죽고 หมายความว่าเซลล์เนี่ยพอเติบโตขึ้นมาในระดับหนึ่งทำงานของตัวเองเรียบร้อยแล้วเราก็จะตาย 그 ลง 세포가 더 이제 분열을 계속해서 แล้วหลังจากนั้นเซลล์ที่เกิดใหม่ก็จะค่อยๆขยายตัวเพิ่มขึ้นอีก 이렇게 어른이 되어 성장한 사람이 됐는데 이제 세포가 많아진 거죠. แล้วก็เลยกลายเป็นผู้ใหญ่ครับเป็นคนที่เติบโตก็คือเซลล์เนี่ยก็จะแล้วก็เซลล์เนี่ยก็จะมีมากครับ 근데 이제 자, 암 세포는 언제 생겨지는 겁니까? อย่างเซลล์มะเร็งเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ 자, 이제 그 원인 중에 하나가 뭐냐면 หนึ่งในสาเหตุเลยนะครับ 자, 우리가 이제 세포라는 것도 좋은 환경에서 잘 자라고 분열을 잘 하는데 เพราะว่าเซลล์เนี่ยก็จะมีสภาพแวดล้อมที่เซลล์สามารถเติบโตแล้วก็แบ่งตัวได้เป็นอย่างดีด้วย 마치 그래요. 마치 이제 씨앗을 이렇게 심어 놓으면 เหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยก็คือเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูก 그게 이제 씨앗이 자랄 수 있는 3대 조건이 있어요. ก็คือจะมี3เงื่อนไขที่จะทำให้เมล็ดเนี่ยเติบโตได้อย่างดี 흙도 좋아야 되고 ดินก็จะต้องดี 물도 줘야 되고 น้ำก็จะต้องดี 온도도 적당해야 돼요. แล้วก็อุณหภูมิก็จะต้องเหมาะสม 그렇게 이제 이런 조건들이 갖춰져야 จะต้องมีเงื่อนไขเหล่านี้ครับ 성장을 해요. ถึงจะเติบโตได้ 근데 제 아내는 시간만 있으면 우리 베란다 가지고
씨를 뿌리고 그걸 갖고 그래요. อย่างภรรยาของผมเนี่ยพอมีเวลาเมื่อไหร่ก็จะไปที่ระเบียงครับไปหว่านเมล็ดไปปลูกต้นไม้ครับ 근데 제 아내가 뭘 하나를 잘 모르냐면 แต่มีอย่างหนึ่งที่ภรรยาของผมไม่ค่อยรู้ 한국에서 자라는 그 채소가 태국에 못 자라는 것도 많은데 มันจะมีพวกผักที่จริงๆแล้วมันสามารถโตที่เกาหลีได้ แต่ว่าไม่สามารถโตที่ประเทศไทยอยู่ครับ 그걸 자꾸 키워요. แต่เขาพยายามจะเลี้ยงมันปลูกมัน 근데 한 달 이렇게 자라나는데 ก็จะโตขึ้นมาประมาณ1 เดือน 어떤 것은 햇빛이 너무 강하니까 อย่างบางอันเนี่ยพอเจอแสงแดดที่มันแรงมาก 다 컸다가 그냥 말라 비틀어 죽어버려요. แล้วก็อย่างมีบางต้นที่โตแล้วก็จริงแต่ว่าอยู่ดีๆก็แห้งเหี่ยวตายไป 왜 그래요? ทำไมครับ 온도가 너무 높다는 거죠. ก็คือหมายความว่าอุณหภูมิมันสูงเกินไปครับ 그러면 온도가 높아서 식물이 죽으려고 하면 ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงเกินไปแล้วพืชมันตาย 햇빛을 차단해 가지고 ก็จะต้องหาอะไรมากันแดด 온도를 낮춰줘야 เพื่อที่จะลดอุณหภูมิ 이 식물도 잘 자라요. พวกพืชก็จะโตดีครับ 자, 우리 몸도 그래요. ร่างกายเราเองก็เช่นเดียวกัน 정상적인 이 몸의 온도가 36.5도예요. อย่างร่างกายของเราครับตอนที่มันอยู่ในสภาวะปกติเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ถูกต้องคือ 36.5 근데 이 너무 높으면 이제 병에 걸리고 ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงเกินไปก็จะเป็นโรค 감기 걸렸다는 건 몸의 온도가 너무 높아져 버린 거예요. อย่างเวลาถ้าเราเป็นหวัดเนี่ยก็เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยมันสูงขึ้นครับก็เลยเป็นหวัด 너무 추워도 이제 병에 걸리고 อย่างถ้ามันหนาวเกินไปก็จะเป็นโรคเช่นกัน 적당한 온도를 유지해줘야 우리 몸도 이제 건강한데 ก็คือเราต้องคงสภาพเอาไว้ในสภาพที่เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมครับเราถึงจะแข็งแรง 이 세포도 그런답니다. เซลล์ก็เช่นเดียวกันครับ 적당한 온도가 우리 몸에 유지돼야 되는데 ร่างกายของเราเนี่ยจะต้องคงสภาพเอาไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม 온도가 갑자기 높아진다거나 ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆอุณหภูมิมันสูงขึ้น 낮아지면 หรือต่ำลง 그 แบบเฉียบพ 세포가 ลัน 거기 적응을 해야 되는데 เซลล์ก็จะต้องปรับตัวครับ 막 적응하려고 하다가 ก็คือพยายามจะปรับตัว 자포자기를 한 상태가 되어버린다. จะกลายเป็นอยู่ในสภาพที่เหมือนยอมแพ้ไป 이걸 너무 추운 거 못 이기겠다. เอาชนะความหนาวไม่ได้แล้ว 너무 더운 것도 못 이기겠다. ความร้อนก็ไม่ไหว 자포자기 하다가 ก็พอยอมแพ้ไปแบบนี้ครับ 비정상적인 세포로 변해버린다는 ก็ 거예요. เลยได้เปลี่ยนกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ 이게 이제 암세포가 된다는 ก็ 거예요. เลยได้กลายเป็นเซลล์มะเร็งครับ 뭐 온도만 그런 게 아니고 ไม่ใช่อุณหภูมิอย่างเดียวครับ 우리 몸에 이제 많은 영양소를 공급해야 되는데 อย่างในร่างกายของเราเองต้องการสารอาหารมากมาย 그냥 천연적인 거 뭐 채소 같은 거 채소가 천연적인 거 먹으면 ถ้าเกิดว่ากินอะไรที่มันมาจากธรรมชาติอย่างพวกผักอะไรแบบนี้ 몸이 정상적으로 세포가 자라는데 จะทำให้เซลล์เนี่ยเติบโตอย่างปกติครับ 사람들이 천연적인 거 먹으려 하니까 แต่พอคนเราจะกินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติครับ 어떤 건 너무 싱겁고 บางอันก็มันจืดไป 어떤 건 너무 맵고 บางอันเผ็ดเกิน 어떤 건 너무 막 시고 บางอันเนี่ยมันก็เปรี้ยวเกิน 그러니까 그거 자기 싫으니까 เพราะตัวเองไม่ชอบครับ 막 뿌리어한 거 단 거 설탕 넣고 ถ้าเกิดของเปรี้ยวใส่น้ำตาลเข้าไป 아무 맛없는 거기다가 막 짠 거 넣고 อย่างบางอันเนี่ยมันไม่มีรสชาติอะไรเราเอาเติมความเค็มเข้าไป 자기가 원하는 거를 자꾸 만들어 가지고 พอเรา 음식을 먹으니까 พอเราทำเป็นรสชาติที่เราต้องการแล้วก็กินเข้าไปครับ 이 몸의 세포들이 나 그거 더 이상 못 먹겠다. อย่างเซลล์ในร่างกายเนี่ยก็เริ่มจะพูดว่าฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้ว 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆนะครับ 어떤 사람들은 짠 거를 그렇게 좋아하는 사람이 있고 อย่างบางคนครับก็คือจะชอบกินเค็มมาก 어떤 사람은 단 거를 그렇게 좋아하는 ๆ 사람. อย่างบางคนชอบหวานมาก 그걸 계속 먹어버리면 ๆ และถ้าเกิดว่ากินแค่สิ่งนั้น 이 세포들이 그게 적응을 못 한다는 거예요. ก็คือเซลล์เหล่านี้ครับจะปรับตัวไม่ได้ 그래가지고 자포자기 상태로 가니까 이제 이 암세포로 변해버린다는 거예요. พอไปอยู่ในสภาพที่เซลล์ยอมแพ้แล้วก็เลยกลายเป็นเซลล์ผิดปกติที่กลายเป็นเซลล์มะเร็งครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 다시 얘기할까요? จะให้ผมพูดอีกครั้งไหมครับ 여러분들이 좋아하는 것만 계속 먹으면 세포가 암세포로 변해버려요. ก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยกินแต่อาหารที่ตัวเองชอบเนี่ยสุดท้ายเซลล์จะเปลี่ยนกลายเป็นเซลล์มะเร็งทั้งหมดครับ 내가 처음 태국 와가지고 ตอนที่ผมมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก 집사님 내가하고 이 꾸어띠를 먹는데
ก็ผมเนี่ยก็กินก๋วยเตี๋ยว 막 설탕을 막 몇 스푼을 이렇게 넣어서 먹는데 ก็จะมีจิบซันที่ใส่น้ำตาลลงไปหลายๆช้อนเลยครับในก๋วยเตี๋ยว 깜짝 놀래요. ผมตกใจมาก 괜찮아요? ผมถามไม่เป็นไรใช่ไหม 그러니까 괜찮아요. เขาบอกไม่เป็นไร 그건 뭐 1년, 2년 먹어도 괜찮지요. ก็ปี2 ปีก็มันก็คงไม่เป็นอะไรครับ 10년, 20년을 계속 먹으니까 พอเป็น10 ปี20 ปี 세포들이 이제 플라투엉을 하는 거죠. ก็คือพูดง่ายๆว่าเซลล์มันประท้วงแล้วครับตอนนี้ 더 이상 단 거 그만 줘요, 그만 줘요. ก็คืออยากตะโกนบอกว่าไม่เอาแล้วของหวานพอเถอะ 그래가지고 이제 암세포로 변해버리는 거예요. ก็เลยได้เปลี่ยนกลายเป็นเซลล์มะเร็งครับ 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 이 세포들도 천연적인 것, 자연적인 것을 계속 먹어주면은 자연적으로 분열하고 성장해가지고 자기 일을 하는데 อย่างถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มันเป็นมาจากธรรมชาติเนี่ยเซลล์ก็จะเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็เติบโตได้อย่างดีครับ 근데 사람들이 자기 좋아하는 것만 계속 먹어버리니까 แต่พอผู้คนครับกินเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบ 세포들이 적응을 못해요. เซลล์เลยไม่สามารถจะปรับตัวได้ครับ 그래서 이 암세포로 변해버린대요. ก็เลยได้เปลี่ยนกลายเป็นเซลล์มะเร็ง 그래서 제가 이제 이 암이 되는 세포들은 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆครับเซลล์ที่ได้เปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็งไปแล้ว 나중에는 어떻게 변하냐면 จะเซลล์มะเร็งเนี่ยภายหลังจะเปลี่ยนเป็น 이게 세포들이 어느 정도 이렇게 분열하고 성장해가지고 2개의 세포로 이렇게 다른 세포를 낳아가지고 자기는 죽어줘야 되는데 อย่างเซลล์ครับปกติแล้วเนี่ยพอแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตขึ้นมาถึงระยะหนึ่งก็จะต้องแบ่งออกเป็น2เซลล์สุดท้ายแล้วส่วนตัวเองก็ตายครับ 이게 정상적인 세포인데 อันนี้เป็นเซลล์ปกติ 이 암세포는 แต่สำหรับเซลล์มะเร็ง 죽지를 않는데요. ก็คือไม่ยอมตายครับ 계속 그 암세포만 번식을 해가지고 ก็คือจะขยายแพร่พันธุ์เฉพาะเซลล์มะเร็ง 그 다른 세포 것을 영양소를 다 뺏어 먹어버리는 ก็คือจะไปเอาสารอาหารที่เซลล์อื่นจะต้องกินก็เอามา 거예요. กิน 세포들이 분열을 하고 성장하고 막 이렇게 자라나야 되는데 จริงๆแล้วเซลล์อื่นเนี่ยจะต้องมีการแบ่งเซลล์แล้วก็เติบโต 암세포는 죽지도 않고 แต่อย่างเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ตายครับ 더 막 암세포가 많아지면서 ทำให้เซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นเรื่อย 다른 세포 것을 다 뺏어 먹는다는 거죠. ๆแล้วก็ยังจะไปเอาของกินของเซลล์อื่นมาครับ 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆครับ 나중에는 이 세포가 이기적인 세포가 되어버린다는 거예요. ก็คือหมายความว่าเซลล์นี้ในภายหลังก็คือกลายเป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัวครับ 그래서 제가 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากเลยครับ 세포가 자포자기한 상태가 되어버리는 게 암세포다. ก็คืออย่างเซลล์ที่กลายเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยคือเซลล์ที่มันอยู่ในสภาพที่มันยอมแพ้ 그리고 또 이기적인 세포가 암세포가 된 거예요. แล้วก็กลายเป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัวด้วย 진짜 자기가 해야 될 일은 이제 안 해요. ก็คือจะไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วครับตอน 진짜 นี้ 이 정상적인 세포들은 뭐냐면 อย่างถ้าเป็นเซลล์ที่มันเป็นเซลล์ปกตินะครับ 서로 소통하고 이렇게 같이 힘을 합해서 일을 해줘야 되는데 ก็จะต้องมีการสื่อสารกันระหว่างเซลล์แล้วก็จะร่วมมือกันแล้วทำงาน 근데 이 암세포는 그런 일을 안 하는 거예요. แต่อย่างถ้าเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยจะไม่ทำอะไรแบบนั้นครับ 서로 다른 세포하고 소통하고 같이 힘을 합해서 일을 하는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าจะไปสื่อสารกับเซลล์อื่น แล้วก็ร่วมมือกันทำงานคือจะไม่ทำครับ 다른 세포 거 막 음식 영양소를 뺏어 먹고 자기만 크는 거예요. ก็คือจะไปเอาสารอาหารที่คนอื่นจะเซลล์อื่นจะกินเนี่ยขโมยมากินแล้วตัวเองก็จะโตขึ้นคนเดียวครับ 자기 혼자만 살으려고 하는 거죠. ก็คือแค่จะมีแค่ตัวเองครับที่พยายามจะมีชีวิตรอด 몸에게 유익되는 어떤 일을 하는 게 아니고 ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 자기 세포만 키워가지고 ก็คือจะมีแค่เซลล์ตัวเองที่อยากจะทำให้มันใหญ่ขึ้น 암세포만 커지는 거예요. ก็คือมีแค่เซลล์มะเร็งครับที่ 근데 มันใหญ่ 이건 โต 또 ขึ้นเรื่อย 죽지도 않는데요. ๆแล้วก็ไม่ตายครับ 보통 세포들은 어느 정도 성장하다가 죽고 다른 세포들이 성장해서 또 주기를 이루면서 이렇게 분화해 가는데 อย่างถ้าเกิดว่าเป็นเซลล์อื่นเนี่ยพอได้มีการแบ่งเซลล์แล้วก็เติบโตไปแล้วสุดท้ายต้องตายแล้วก็เซลล์ก็จะแบ่งเซลล์ต่อไปขยายกันต่อไปเรื่อยๆครับ 이 암세포는 แต่ถ้าเป็นเซลล์มะเร็ง 죽지도 않고 ไม่ตาย 다른 세포의 영양소를 다 뺏어 먹고 แล้วก็ยังไปเอาสารอาหารของเซลล์อื่นมาอีก 이기적인 세포가 돼버린다는 กลายเป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัวครับ
야, 그리고 이제 이게 이 아이 상태로 그냥 돌아가 버린다는 거죠. คือเหมือนว่ากลับมาเป็นสภาพของเด็กอีกครั้งอะครับ 보통 세포들은 이렇게 성장해 나가가지고 อย่างเซลล์อื่นเนี่ยก็คือจะเติบโตขึ้น 서로 เรื่อย 소통하고 일도 하고 그렇게 해서 하는데 ๆมีการสื่อสารแล้วก็ทำงานร่วมกัน 이 암세포는 이제 어린 상태로 그냥 돌아가면서 이기적인 상태로 돼버린다는 거죠. ก็คืออย่างถ้าเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยเหมือนพูดง่ายๆว่าย้อนกลับกลายไปเป็นเซลล์ในสภาพเด็ก แล้วก็เห็นแก่ตัวครับ 제가 이 얘기를 자세히 이렇게 인터넷에 읽어보면서 อันนี้ผมก็เข้าไปลองอ่านในอินเทอร์เน็ตอย่างชัดเจน 아, 인간들도 มนุษย์เราเอง 사실 어렸을 때는 어떻게 합니까? อย่างตอนเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงครับ 부모님의 도움을 받고 ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่ 이렇게 성장하잖아요. แล้วก็ได้เติบโตครับ 그러면 예를 들면 성년이 됐다는 것은 แล้วถ้าเกิดว่าตอนที่โตแล้ว 이제 자립해서 직장도 갖고 ก็คงจะต้องมาอาศัยอยู่คนเดียวแล้วก็หางานทำ 그래서 돈을 벌어가지고 แล้วก็หาเงิน 또 결혼을 해서 แล้วก็แต่งงาน 또 자식도 낳아서 มีลูก 자식을 위해서 희생도 할 수 있는 게 이제 정상적인 사람인데 ก็อย่างถ้าเป็นคนที่สามารถเสียสละเพื่อลูกได้เนี่ยคือคนปกติครับ 근데 성장했는데 แต่โตแล้ว 나이가 뭐 30살, 40살도 됐는데 อายุ30-40 에이 나 결혼할 필요 없어. ฉันไม่ต้องแต่งงานหรอก 에이 결혼하면 또 막 싸우고 แต่งงานก็เดี๋ยวทะเลาะกัน 에이 아이들 뭐 속썩이고 แล้วก็เดี๋ยวลูกก็ทำให้เสียใจ 아이들이 많은 문제를 일으키고 ก็ยังเด็กเดี๋ยวลูกฉันเนี่ยจะมีสร้างปัญหาอีก 나 그렇게 살기 싫어. ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้น 그래 이기적인 사람이 돼버린 거예요. ก็เลยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวครับ 그게 뭐예요? อันนั้นคืออะไรครับ 사람도 암 세포가 돼버린 사람이 많은 거라. ก็คือหมายความว่ามีคนมากมายครับที่เหมือนกับกลายเป็นเซลล์มะเร็ง 이기적인 사람이 돼버린 거예요. กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว 그리고 모든 걸 자포자기 해버리는 거라. ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะยอมแพ้ทั้งหมดเลยครับ 조금 어려움이 있으면 이겨나갈 힘도 있어야 되고 ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรยากลำบากเนี่ยจะต้องมีแรงที่จะเอาชนะ 참기도 할 줄 알아야 되고 แล้วก็ต้องรู้จักอดทน 근데 어른이 됐는데도 เป็นแต่จริงๆ บางคนเป็นผู้ใหญ่ครับ 얼마나 어려움이 오면 ถ้าเกิดมีอะไรยากลำบาก 울고 ร้องไห้ 뭐 자살해버려야 되겠다고 하고 พูดว่าจะต้องฆ่าตัวตาย 아니 지금 나이가 몇 살이야 ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว 근데 애 같은 거라 แต่เหมือนกับเด็กครับ 아니 이 정도로 성장을 했으면 ถ้าเกิดว่าโตขนาดนี้ 아니 그런 슬픔도 이길 수 있어야 되고 จะต้องสามารถเอาชนะความเศร้าแบบ 어려움도 นั้น 참을 줄 알아야 되는데 ก็จะต้องสามารถอดทนได้ 어른이 됐는데 ทั้งที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว 다시 애 상태로 가버렸는 거라 ก็คือกลับมาอยู่ในสภาพเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 암세포가 어떤 거라고요? เซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นแบบไหนครับ 아니 어느 정도 성장했으면 ถ้าเกิดว่าเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ 이제 ว 희생할 줄도 알고 ต้องรู้จักที่จะเสียสละ 다른 진짜 어린 세포를 위해서 자기도 죽을 줄도 알고ต้องรู้จัก 희생할 줄도 알고 ต้องรู้จักเสียสละรู้จักที่จะตายเพื่อให้มีเซลล์ใหม่เกิดขึ้น 그게 정상적인 세포인데 อันนี้คือเซลล์ที่เป็นปกติ 이 암세포는 แต่สำหรับเซลล์มะเร็ง 너무 이기적이고 เป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัว 뭐 다른 사람 세포에 막 영양소 다 뺏어 먹고 คือไปเอาสารอาหารจากเซลล์อื่นมากิน 자기만 커지는 거죠. มีแค่ตัวเองครับที่โตขึ้น 이 세상에 이런 경우 얼마나 많습니까? ในบนโลกใบนี้นี่มีกรณีแบบนี้เยอะมากเลย 어른이 นะครับ 됐는데 เป็นผู้ใหญ่แล้ว 일도 안 하려고 하고 แต่ไม่อยากจะทำงาน 뭐 직장에 가서 어려움이 있으면 좀 막 상관한테 혼나면 뭐 직장 안 다니려고 하고 พอไปทำงานเจอหัวหน้าว่าหน่อยก็ไม่อยากจะไปทำงาน 뭐 일하기 싫으면 일 안 한다고 하고 ถ้าเกิดไม่อยากทำงานก็พูดว่าจะไม่ทำงาน 아니 어른이 됐는데 เป็นผู้ใหญ่แล้ว 애가 돼버리는 거라. แต่ก็กลับมากลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง 참 어떻게 그렇게 되는 경우가 있나? แล้วทำไมมันถึงมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับ 정상적인 사람이라면 ถ้าเป็นคนปกติ 어렸을 때 18살 때까지는 부모의 도움을 받고 성장하지만 ถึงแม้ว่าตอนที่อายุถึง 18 เนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่เพื่อ 이제 จะเรียนหนัง 어른이 สื 딱 อ 되면은 แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว 자립도 할 줄 알고 ต้องรู้จักอยู่เรียกออกมาคน 결혼해가지고 เดียว 아이를 낳고 แต่งงานมีลูก 또 아들을 위해서 자식을 위해서 희생할 줄도 알고 ต้องรู้จักเสียสละเพื่อลูก
그게 정상적인 사람인데 อันนี้คือคนปกติครับ 근데 이 세상이 지금 어떻게 흘러가고 있습니까? แต่บนโลกใบนี้เนี่ยมันกำลังไหลไปในทางไหนครับ 다 이기적인 거라 คือทุกคนเห็นแก่ตัวครับ 자기밖에 모르는 거라 รู้จักเพียงแค่ตัวเอง 제가 이제 왜 오늘 이런 얘기를 좀 시작했느냐면 ทำไมวันนี้ผมถึงได้เริ่มพูดเรื่องนี้เป็นอย่างแรกครับ 어저께 이제 오후가 됐는데 อย่างเมื่อวานช่วงบ่ายครับ 어떤 형제님이 ก็มีบราเดอร์ 오래간만에 아니 커피를 사가지고 나한테 왔는 거예요. ก็ได้ซื้อกาแฟมาหาผมในรอบนั้นหลายๆนานๆเลยครับเป็นนานๆครั้ง 아마존 커피, คาเฟ่ 아마존 커피. กาแฟอเมซอนนะครับ 아 그거 나도 오래간만에 아마존 커피 먹고 싶었는데 ผมก็เป็นในรอบนานๆครั้งเลยที่ผมได้กินกาแฟอเมซอน 카페를 자기 것까지 3잔을 사왔어요. ก็คือซื้อของตัวเองมาด้วยก็จะซื้อมา3แก้วครับ 그게 뭐예요? คืออะไรครับ 하나는 제 거, อันหนึงของผม 하나는 제 아내 거. อีกอันหนึงของภรรยาผม 아내를 주려고 하니까 เพราะผมจะเอาไปให้ภรรยา 교제하고 있어가지고 ก็กำลังสามัคคีธรรมอยู่ 아이고 이게 얼음으로 타온 아이스 커피인데 เพราะว่าเป็นกาแฟเย็นที่มันใส่น้ำแข็ง 교제 끝날 때까지 그냥 놔둘 수가 없고 ก็คือไม่สามารถจะวางเอาไว้รอจนกว่าจะสามัคคีธรรมเสร็จ 그래 아내는 못 주고 ก็เลยไม่ได้ให้ภรรยาไปครับ 우리 며느리를 줬어요. ก็เลยให้ลูกสะใภ้ไปแทน 며느리는 좋아가지고 ลูกสะใภ้ผมก็ชอบมากเลยครับ 그래가지고 막 고맙다고 하면서 맛있게 먹더라고. ก็บอกว่าขอบคุณแล้วก็กินอย่างอร่อยครับ 그래 무슨 일 때문에 왔습니까? ผมก็เลยถามมาด้วยเรื่องอะไรเหรอครับ 오늘 집에서 마누라하고 싸웠다는 거죠. ก็คือวันนี้ก็คือทะเลาะกับภรรยาที่บ้าน 아마 교회가 없었으면 짐 싸가지고 도망갔을 거라고. เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีที่โบสถ์เนี่ยป่านนี้เขาจะแบบเก็บของหนีออกมาแล้ว 얼마나 화가 나는지. ก็คือโบ 막 크게 싸워가지고 เพราะว่าเขาทะเลาะกันหนักมาก 도망갈 생각을 했다는 거죠. ก็เลยถึงขั้นจะหนี 그리고 목사님한테 가야 되는 걸 알지만 รู้ว่าจะต้องไปหาอาจารย์ 목사님한테 가기도 싫고 ก็ไม่อยากไปหาอาจารย์ 도망갈 걸 몇 번 생각하다가 ก็คือคิดอยู่แต่ว่าอยากจะหนีไป 애들 때문에 못 도망갔다는 거죠. ก็คือแต่เพราะว่ามีลูกอยู่เลยไม่สามารถจะหนีไปได้ 그런 거 보니까 어른은 어른이더라고. ผมลองดูแล้วก็ยังเป็นผู้ใหญ่ 만약에 암세포가 있었으면 이기적으로 도망갔을 텐데. ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนเซลล์มะเร็งเนี่ยคงเห็นแก่ตัวแล้วหนีไปแล้วครับ 그래서 무슨 일 때문에 싸웠냐고. ผมก็เลยถามทะเลาะกันเรื่องอะไร 아니 자기 집에 주차장이 이렇게 지붕을 하고 싶은데 ก็คืออย่างตัวเองเนี่ยที่บ้านเนี่ยอยากจะทำหลังคาที่ลานจอดรถ 근데 그거 한다고 하니까 아내가 막 그 뭐더라고 돈 들어가게 뭐더라 하냐. ภรรยาก็พูดว่าจะทำไมให้มันเปลืองเงินเล่น 뭐 한 4년 전부터 계속 그것 때문에 다퉜다는 거죠. ก็คือประมาณ4 ปีแล้วครับทะเลาะกันเรื่องนี้ 그래 이제 주차장을 안 해가지고 ก็เลยไม่ได้ทำที่จอดรถ 이렇게 차를 세워놓으면 ถ้าเกิดว่าพอจอดรถครับ 새 집을 막 여러 대 져가지고 แล้วก็จะมีเป็นรังนกเนี่ยก็จะมาสร้างรัง 새똥을 막 차에 위 지붕에다 쌓아놓으니까 แล้วก็จะมีขี้นกเนี่ยมันก็จะมาเลอะที่รถหมดเลย 세차할 때마다 막 마누라가 화가 나는 거예요. แล้วก็เวลาที่ล้างรถเนี่ยก็จะโมโหทุกครั้ง 자기는 세차 안 하니까 이거 난 하지 말라고 하지. ก็คือเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนล้างรถก็เลยไม่ให้เราทำหลังคา 이거 하라고 그렇게 해도 못하게 하고. พอตัวเองจะทำก็ไม่ยอมให้ทำ 막 세차할 때마다 막 아내가 막 아내한테 화가 나는 거예요. ทุกครั้งที่ล้างรถเนี่ยเขาก็จะรู้สึกโมโหภรรยา 근데 ครับ 그것도 막 4년을 참았대요. ก็คืออดทนมา4 ปี 근데 이제 뭐 매일 싸울 수도 없고. เพราะว่าไม่สามารถจะทะเลาะกันทุกวันได้ 저 새 집을 저걸 다 없애버려야 돼. หรือว่าจะทำยังไงดีไปทำให้รังนกมันหายไปดีไหม 그래서 사다리를 놓고 새 집을 없애려고 하니까 แล้วพอเอาบันไดไปตั้งเพื่อที่จะไปเอารังนกออก 날씨는 덥고 อากาศก็ร้อน 목마른데 แล้วคอแห้งครับ 여보 물 좀 줘. ก็เลยตะโกนว่าที่รักขอน้ำหน่อย 들은 채도 안 하고 ก็คือไม่ทำเป็นได้ยินด้วยซ้ 뭐 하는지 핸드폰을 하는지 노는지 뭐 하는지 ำก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ 아무리 불러도 도와주지를 않는다는 คือ 거죠. ไม่ว่าจะเรียกยังไงก็ไม่มาช่วย 아니 ครับ 남편이 그 하고 있으면 아무것도 안 하면 ถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยกำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วตัวเองไม่ได้ทำอะไรอยู่อ่ะ
남편이 물 좀 달라고 하면 물도 갖다 주고 ถ้าสามีขอน้ำก็ต้องเอาน้ำมา 아니 ให้ 또 사다리가 넘어질 수도 있으니까 และอย่างบันไดเนี่ยมันอาจจะล้มก็ได้ 뭐 사다리를 잡아주든지 ก็มาช่วยจับบันได 아무것도 안 하고 แต่ก็คือไม่ทำอะไรเลย 그냥 방에만 집에 거실에만 있는다는 거죠. ก็คือนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นครับ 그래서 싸워가지고 แล้วก็เลยทะเลาะกัน 이제 도망갈 생각을 했다는 거예요. ก็เลยคิดว่าจะหนีไปครับ 하여튼 그런저런 얘기를 이렇게 하는데 ก็เขาก็มาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ 제가 이제 그런 얘기를 들으면서 ตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ครับ 내가 뭐 다른 얘기는 할 거 없고 ผมก็ไม่ได้มีเรื่องอื่นจะพูด 첫 번째로 제가 그런 얘기를 했죠. ก็เรื่องแรกเลยผมก็คือพูดแบบนี้ครับ 남편이 가인이 됐네. สามีเนี่ยกลายเป็นคายอิน 왜 큰 소리 쳐가지고 화냅니까? ทำไมถึงพูดเสียงดังแล้วโมโห 그래도 나 때문에 자기가 살고 있는데 เพราะว่าฉันเนี่ยเธอถึงมีชีวิตอยู่ได้นะ 아내가 그 고마운 것도 모르고 ทำไมภรรยาไม่รู้จักขอบ 이거 คุณ 해달라고 안 해주고 저거 해달라고 안 해주고 ก็คือพอขอให้ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นก็ไม่ทำให้ 그래요 이제 화가 났다는 거죠. ก็เลยโมโหครับ 제가 이제 그런 이런저런 얘기를 하고 교제를 하면서 ผมก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็สามัคคีธรรม 사람들이 언제 싸워요? ผู้คนเนี่ยจะทะเลาะกันเมื่อไหร่ครับ 서로 이기적이었을 때 ตอนที่ต่างคนต่างเห็นแก่ตัว 조금 더 변하고 싶은 마음을 가질 때 ตอนที่อยากจะสบายอีกสักนิดหนึ่ง 사실은 성경에도 보면 뭐라고 그랬어요? อย่างถ้าในพระคัมภีร์เนี่ยจะบอกไว้ว่ายังไงครับ 아내는 자기 몸을 자기가 주장하면 안 돼요. ว่าภรรยาเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนยันในสิ่งของตัวเอง 자기 하기 싫다고 해서 안 해도 안 되는 거라. ก็คือถึงแม้ว่าจะไม่อยากทำก็จะไม่ทำไม่ได้ 남편이 이걸 원한다면 그걸 해줘야 되는 게 아내가 해야 될 일이에요. ถ้าเกิดว่าสามีต้องการเนี่ยภรรยาก็จะต้องทำให้ 근데 뭐 결혼해놓고 แต่พอแต่งงานครับ 남편이 물 좀 달라고 하면 ถ้าเกิดว่าสามีบอกขอน้ำหน่อย 아유 아내가 물 떠다 줄 수 있어야 되는데 จริงๆภรรยาก็ต้องสามารถที่จะไปตักน้ำแล้วเอาให้กับสามี 아내가 어떻게 됩니까? แต่ภรรยากลายเป็นยังไงครับ 물 떠오라고 말하면 ถ้าบอกให้ตักน้ำมาให้ 당신은 손이 없어? จะถามว่าคุณไม่มีมือเหรอ 발이 없어? ไม่มีเท้าเหรอ 아니 내려와서 떠먹지. ก็ลงมาตักเอง 아 내가 여기 계단 위에 올라와 있는데 ก็คือขึ้นไปบนบันไดทำไม 아이 그거 떠주면 안 돼. ก็คือขึ้นไปบนบันไดอยู่ 아니 เนี่ยตัก 당신 มา 발이 있으니까 내려와. ก็บอกเอามีขาก็ลงมา 서로 싸우는 거죠. แล้วก็ทะเลาะกันครับ 그게 뭐예요? คืออะไรครับ 이기적인 거죠. คือการเห็นแก่ตัว 조금도 서로 양보를 안 하는 거라. ก็คือไม่มีใครอยากที่จะเสียสละให้ 자기 몸 편하기 위해서 เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสบาย 이 몸이 형성이 되고 몸이 자란다는 것은 การที่ร่างกายเราเกิดขึ้นแล้วก็มันเติบโต 이 ครับ 세포가 자기 일을 해주고 서로 소통하고 이렇게 연합하여서 살아야 이 몸도 힘을 내는데 เพราะว่าเซลล์เนี่ยมีการสื่อสารการทำงานร่วมมือกันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเรี่ยวแรงครับ 암세포처럼 ถ้าเกิดว่าเหมือนกับเซลล์มะเร็ง 이기적이 되면은 แล้วเห็นแก่ตัว 나중에 이 몸이 약해져가지고 아무 일도 못하잖아요. ก็คือร่างกายก็จะอ่อนแอแล้วไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยครับ 만약에 간에 암이 생겼다. ถ้าเกิดว่าในตับเนี่ยมีมะเร็ง 간에서 해독하는 일을 해줘야 되는데 ก็คือจะต้องล้างตับล้างครับ 간에서 해독하는 일을 못 해주면 คือในตับเนี่ยมันไม่สามารถจะทำงานที่ของมันได้คือการล้าง 모든 음식을 먹으면 병균이 생겨가지고 คือเวลากินอะไรเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เป็นโรคครับ 그래서 이제 병들어서 죽어버리는 거라. แล้วก็เลยเป็นก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นโรคแล้วก็ต้องตาย 쉽게 얘기하면 간에 있는 세포가 자기 일을 안 하고 ก็คือเซลล์ที่อยู่ในตับเนี่ยไม่ทำงาน 자기 역할을 제대로 안 하고 ไม่ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง 자기만 먹는 거죠. ก็คือตัวเองกินอยู่คนเดียว 자기만 커져가지고 ตัวเองเติบโตอยู่คนเดียว 다른 영양소를 다 뺏어 먹어버리니까 แล้วก็ไปเอาสารอาหารจากที่อื่นมา 이제 그 간 기능이 다 죽어버려가지고 ทำให้ความสามารถของตับเนี่ยมันตายไปทั้งหมด 몸에 일을 안 해주니까 ก็คือพอร่างกายไม่ทำงาน 아무 일도 못하는 거죠. เราก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับ 아니 옆에 있는 아내가 좀 도와주면은 ถ้าเกิดว่าภรรยาเนี่ยช่วยเหลือ 남편이 기쁘게 일을 할 수 있는데 สามีก็สามารถทำงานได้อย่างมีความสุข 아내가 뭐라고 합니까? แต่ภรรยาพูดว่ายังไงครับ 여보 물 좀 줘.
ที่รักเอาน้ำมาให้หน่อย 나 지금 계단 위에 올라와 있어. ฉันขึ้นบันไดมาอยู่ตอนนี้ 그럼 아내가 뭐라고 합니까? แต่ภรรยาบอกว่ายัง 나도 ไงครับ 바빠. ฉันก็ยุ่ง 당신이 와서 따로 떠먹어. คุณก็ลงมาแล้วมาตักน้ำกินเอง 아니 그러려면 뭐대로 결혼했어요? ถ้าอย่างนั้นจะแต่งงานกันทำไมครับ 아니 지금 남편이 저 일을 하면 ถ้าเกิดว่าสามีทำงาน 아니 นั้นอยู่ 핸드폰 하는 거 좀 놔놓고 ก็คือช่วยวางมือถือลง 남편하고 같이 일해야 되는데 แล้วก็ต้องไปทำงานร่วมกัน 이기적인 사람이 돼버리니까 แต่พอกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวครับ 그러니까 이 남편도 그럴 아내하고 살기 싫다 이거죠. ทำให้สามีก็ไม่อยากจะอาศัยอยู่กับภรรยาแบบนี้ 왜 사람들이 이혼합니까? ทำไมผู้คนถึงหย่าร้างครับ 서로 이기적인 마음으로 가득한 거예요. ก็คือเพราะว่าต่างคนต่างมีใจที่มันเห็นแก่ตัวครับ 정상적인 세포라면 ถ้าเกิดว่าเป็นเซลล์ที่ปกติ 이제 성장이 된 세포는 สำหรับเซลล์ที่โตเต็มที่แล้ว 희생할 줄도 아는 게 세포 정상적인 세포인데 ก็จะต้องรู้จักที่จะเสียสละอันนี้จะเป็นเซลล์ 이 ปก 암 ติ 세포는 แต่สำหรับเซลล์มะเร็ง 희생이라는 건 없어요. ไม่มีคำว่าเสียสละครับ 이기적인 세포가 돼버려가지고 เพราะว่ากลายเป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัว 그러면 자기만 죽는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าตัวเองตายคนเดียวนะครับ 자기도 죽고 남편도 죽고 아이도 죽고 다 죽는데 ตัวเองก็ตายสามีก็ตายลูกก็ตายทุกคนตาย 또 ครับ 자기는 악하는 걸 모르니까 แต่พอไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 또 잘못된 거 하나도 모르는 거라. ก็ไม่รู้ว่าตัวเองผิดยังไง 그런 식으로 세상을 살아가면 ถ้าเกิดใช้ชีวิตบนโลกใบนี้แบบนี้นะ 이 ครับ 세상이 어떻게 되겠습니까? โลกใบนี้จะเป็นยังไงครับ 다 이기적인 사람이 돼가지고 ทุกคนจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว 결국에는 서로 전쟁이 일어나는 거라. สุดท้ายแล้วก็จะเกิดสงครามขึ้นครับ 자, 그러면서 내가 그 형제님한테 이런 얘기를 했습니다. แล้วผมก็เลยได้พูดกับบราเดอร์แบบนี้ 내가 나는 사실 내가 이제 설명을 했어요. ผมก็ได้อธิบาย 어저께 이제 오전 A 성경 공부를 마치고 หลังจากที่ผมสอนพระคำเอช่วงเช้าจบ 제가 이제 사택으로 내려오니까 แล้วพอผมลงมาที่บ้านของผม 오늘 조금 전에 간증한 에바가 교제해달라고 내려왔는 거라. แอร์บัสที่เพิ่งให้คำพยานก็อยากจะมาขอสามัคคีธรรมเขาก็ลงมารออยู่ครับ 그래가지고 교제를 다시 하고 แล้วผมก็สามัคคีธรรมกับเขาใหม่ 좀 점심밥을 먹었어요. แล้วก็กินข้าวกลางวัน 그리고 제 성경책을 거실에 그 탁자 위에다 올려놨는 거라. แล้วผมก็วางพระคัมภีร์เอาไว้บนโต๊ะ 그리고 점심밥을 먹고 แล้วก็กินอาหารกลางวัน 저는 제 방으로 들어왔어요. แล้วผมก็กลับมาที่ห้องของผม 뭐 우리 그 식당에서 거실 그다음에 안방인데 ก็คืออย่างบ้านผมเนี่ยก็จะมีห้องรับห้องอาหาร แล้วก็ห้องนั่งเล่น แล้วก็ค่อยเป็นห้องของผม 제가 밥 먹고 제 방으로 올 때 ตอนที่ผมกินข้าวเสร็จแล้วมาที่ห้องของผม 성경을 들고 제 방으로 와야 되는데 ก็จะต้องถือพระคำกลับมาที่ห้องของผม 제가 내 방에 들어와가지고 ผมเข้ามาที่ห้องของผม 이렇게 책상에 딱 앉았어요. แล้วนั่งที่โต๊ะ 근데 성경이 없는 거라. แต่ว่าไม่มีพระคัมภีร์ 그때 마침 ตอนนั้นก็พอดีว่า 아내가 들어왔어요. ภรรยาเข้ามาพอดี 여보, ก็เลยบอกว่าคุณ 내가 성경을 안 갖고 왔다. ฉันไม่ได้เอาพระคัมภีร์มา 어디 있어요? อยู่ที่ไหนครับ 이 거실. อยู่ที่ห้องนั่งเล่น 여보, 성경 갖다 줘. คุณเอาพระคำมาให้ผมหน่อยได้ไหม 당신도 다리 있잖아. ก็บอกว่าคุณก็มีขา 가져와. ไปเอามา 제 아내는 ภรรยาของผมครับ 그렇게 안 했다고. ก็มึงไม่ได้ทำแบบนั้นครับ 여보, 성경 갖다 줘. เขาบอกว่าช่วยเอาพระคัมภีร์มาให้หน่อย 갖다 주는 거예요. เขาก็ไปหยิบมาให้ผมครับ 제가 그 얘기를 하면서 ผมก็พูดเรื่องนี้ 미안한데 ก็รู้สึกขอโทษนะครับ 내가 형제님보다도 못생겼는데 จริงๆแล้วผมไม่หล่อเท่าบาร์เดอร์นะครับ 형제님 잘생겼는데 บาร์เดอร์นี่หล่อครับ 아내가 술종을 잘해야 될 것 같은데 จริงๆแล้วภรรยาเนี่ยน่าจะต้องเชื่อฟัง 왜 자꾸 순종을 안 하나요? แต่ทำไมถึงไม่เชื่อฟังครับ 근데 나는 형제님보다 얼굴이 잘 못생겼는데 จริงผมไม่หล่อเท่าบาร์เดอร์ 아내가 왜 순종할까요? แต่ทำไมภรรยาถึงเชื่อฟังผมครับ 그 이유가 뭘까요? เหตุผลคืออะไรครับ 제가 그걸 물어봤어요. ผมก็เลยถาม 대답을 못하죠. เขาก็ตอบผมไม่ได้
뭐 제 아내 저는 그렇게 생각합니다. ผมคิดแบบนี้ครับ 제가 똑똑하고 능력이 있어서 아내가 내 말을 순종한다고 생각하지 않습니다. ผมไม่ได้คิดว่าเพราะว่าผมเนี่ยมีความสามารถหรือฉลาดภรรยาก็เลยเชื่อฟังผม 근데 내가 이제 형제님한테 뭔 설명했냐면 ผมอธิบายกับบาร์เดอร์แบบนี้ครับ 내가 하나님을 경외하면 ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยยำเกรงพระเจ้า 모든 사람이 나를 섬기지만 ทุกคนเนี่ยก็จะปฏิบัติเรา 내가 하나님을 무시하고 하나님을 경외하지 않으면 แต่ถ้าเกิดว่าเราดูถูกพระเจ้าและไม่ยำเกรงพระเจ้า 모든 사람이 나를 거역하게 되는 거라고. ทุกคนก็จะต่อต้านเรา 내가 똑똑하고 능력이 있어서 아내가 내 말을 순종하는 게 아니라고. ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยฉลาดหรือมีความสามารถภรรยาก็เลยเชื่อฟังผม 내가 하나님을 경외할 때 ตอนที่เรายำเกรงพระเจ้า 아내가 내 말을 따를 수 있는 거지. ทำให้ภรรยาก็เลยตามคำของผมได้ 내가 하나님을 경외하지 않는다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่ยำเกรงพระเจ้า 제 아내도 내가 하는 말에 다 거역할 거라고. ก็คำพูดของผมทุกคำเนี่ยภรรยาก็คงจะต่อต้านทั้งหมดครับ 여러분 세상을 사는 그 순리가 바로 그런 거예요. จริงๆแล้วกฎในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เป็นแบบนี้ครับ 사람들이 자기가 어떤 마음을 가지고 있는지는 생각 안 하고 ผู้คนเนี่ยจะไม่คิดว่าตัวเองมีจิตใจแบบไหน 왜 당신은 내가 남편인데 내 말에 순종 안 해? ทำไมฉันเนี่ยเป็นสามีทำไมคุณไม่ฟังฉัน 그걸 막 주장해가지고 싸우면 ก็คือแค่ยืนยันแค่นี้แล้วทะเลาะกัน 계속 싸움이 끝이 안 나요. จะทำให้การทะเลาะกันเนี่ยมัน 이 ไม่สิ้นสุดลง 가정이 뭐 화목한 가정이 되는 게 아니고 จะไม่ใช่เป็นครอบครัวที่มีความกลมเกลียวครับ 오히려 가정이 전쟁터가 돼버리는 거예요. ก็คือจะทำให้ครอบครัวเนี่ยกลายเป็นเหมือนสนามรบ 많은 사람들이 세상을 살아갈 때 คนมากมายครับใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ 왜 이렇게 이기적인 삶을 살아가고 있습니까? ทำไมถึงได้ใช้ชีวิตเห็นแก่ตัวอย่างนี้ครับ 이제 어느 정도 이 정도 컸으면 ถ้าเกิดว่าเติบโตได้ 이제 희생할 줄도 알고 จะต้องรู้จักที่จะเสียสละ 마음을 꺾을 줄도 알고 ต้องรู้จักที่จะหักห้ามจิตใจ 그게 진짜 성장한 사람인데 ก็คือสิ่งนี้ถึงจะเรียกว่าคนที่เติบโตแล้ว 근데 성장했는데 แต่ทั้งที่เติบโตแล้ว 나이가 30, 뭐 40, 뭐 50, 60 다 들었는데도 จริงๆแล้วอายุ30 40 50 60แล้ว 애 같은 마음 가지고 사는 사람이 너무나 많은 거라. แต่ว่ามีใจที่เหมือนกับเด็กซึ่งมีคนเหล่านี้เยอะด้วย 그 ครับ 사람은 뭔 거예요 지금? คือคนนี้หมายถึงอะไรครับ 암세포가 된 거예요. ก็คือกลายเป็นเซลล์มะเร็งครับ 모든 일을 그냥 힘들면 자포자기하고 포기하고 ถ้าเกิดว่าเรื่องอะไรยากลำบากหน่อยก็ยอมแพ้ไป 그리고 이기적인 상태가 되어버리니까 แล้วกลายเป็นอยู่ในสภาพเห็น 그 แก่ตัว 세포가 있으면 있을수록 커지면 커지고 번식하면 번식할수록 ยิ่งเซลล์นี้มันแพร่กระจายมากขึ้นเท่าไหร่ 다른 그 어떤 아와야와의 다른 어떤 것에 고통을 주고 병을 줘가지고 죽여버리는 거라. ก็คือจะทำให้อวัยวะส่วนอื่น หรือว่าในส่วนต่างๆเนี่ยมันจะทุกข์ทรมานแล้วสุดท้ายก็ตาย 그게 진짜 암세포가 나쁜 거죠. ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 나를 사랑하는 거, การที่เรารักตัวเอง 이기적인 거, การที่เราเห็นแก่ตัว 그게 진짜 더럽고 악하다는 마음이 전혀 없는 거예요. คือเราไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มันชั่วร้ายและสกปรก 그러니까 그 마음을 안 버리려고 하죠. ก็เลยจะไม่ทิ้งจิตใจนั้น 남편이 지금 새 집을 제거하고 일을 하고 있으면 อย่างถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยกำลังจะขึ้นไปเพื่อจะเอารังนกออก 아니 같이 해줘야 되는데 ก็จะต้องร่วมกัน 하든 말든 จะทำหรือไม่ทำ 목마르다고 하든 말든 จะหิวน้ำหรือไม่ 내 일만 하고 ฉันทำเรื่องของฉัน 근데 그게 좋다고 생각하기 때문에 และคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี 그렇게 해가지고 남편이 이렇게 화내고 나가면 ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้นะแล้วสามีต้องโมโหแล้วออกไป 아니 잘못했다고 말이라도 해야 되는데 ก็จะต้องพูดว่าขอผิดไปแล้ว 고집은 얼마나 센지 แต่ก็ไม่รู้ว่าดื้อขนาดไหน 잘못했다는 말도 안 하는 거라 ไม่พูดด้วยซ้ำว่าผิดไปแล้วครับ 왜 그래요? ทำไมครับ 그게 좋다고 생각하니까 ก็เพราะว่าคิดว่าสิ่งนี้มัน 그 ดี 마음을 안 버리는 거라 ก็เลยไม่ทิ้งจิตใจนั้น 그 ครับ 마음이 죽어야 되는데 จริงๆ จิตใจนั้นควรจะตาย 안 죽어 แต่ไม่ตาย 자
제가 이제 오늘 더 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมในวันนี้ครับ 하나님은 우리에게 왜 재앙을 줄까? ทำไมพระเจ้าถึงให้ภัยพิบัติกับเรา 자, 오늘 여기 우리가 읽었던 말씀을 자세히 생각해 보면 ถ้าเกิดว่าเราลองคิดถึงพระคำที่วันนี้เราอ่านอย่างชัดเจนนะครับ 여기 선지자의 생도 아내가 있었습니다. ก็จะมีภรรยาของผู้เผยพระวจนะอยู่คนหนึ่งครับ 근데 왜 남편이 죽었겠어요? ทำไมสามีถึงเสียชีวิตครับ 남편이 어느 날 성교학교 들어가니까 ก็อย่างสามีเนี่ยวันหนึ่งเข้าไปในโรงเรียนมิชชันนารี 이 아내가 뭐라고 했겠어요? แล้วภรรยาจะพูดว่าอะไรครับ 아니 뭐 하는데 성교학교를 들어가? จะเข้าไปทำไมโรงเรียนมิชชันนา 너 รี 당신이 뭐 예수님이야? เธอเป็นพระเยซูเหรอ 아니 자기 집 하나도 제대로 못 다스리고 관리하면서 뭐 다른 사람을 위해서 산다고? ยังบ้านตัวเองเนี่ยยังดูแลยังไม่สามารถจะดูแลได้เลย แล้วจะไปเสียสละเพื่อคนอื่นเหรอ 당신이 무슨 성교학생이 될 거야? คนอย่างเธอเนี่ยจะเป็นนักเรียนมิชชันนารีได้เหรอ 가려면 당신만 가. ถ้าเกิดจะไปคนเดียว 나는 그렇게 살기 싫어. ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้น 남편이 복음을 위해 살기를 원한다면 ถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 아내도 따라가야 되는데 ภรรยาก็จะต้องตามไป 가기 싫다 이거지. แต่ว่าตัวเองไม่อยากไปครับ 난 못 가겠어. ฉันไปไม่ได้หรอก 막 어거지로 아내를 끌고 같이 성교학에 들어가서 복음의 일을 하는데 ก็คือจะเข้าไปโดยที่บังคับแล้วก็ขู่ก็คือไปโดยฝืนใจ 나는 새벽기도 싫어. ฉันไม่อยากจะมีนมัสการ 난 เช้า 전도하는 것도 싫어. ฉันไม่อยากเผยแพร่ 난 말씀도 듣기 싫어. ฉันไม่อยากฟังพระค 밖에 나가가지고 장사나 해가지고 혼자 먹고 살았으면 좋겠어. ำอยากที่จะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปค้าขายจะได้มีกิน 난 당신하고 더 이상 살기 싫어. ฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่กับคุณแล้ว 매일 이 아내가 불평 원망만 하는 거예요. ภรรยาก็มีแต่คำบ่นและความไม่พอใจครับ 그럼 매일 싸우는 거죠. แล้วก็ทะเลาะกันทุกวัน 그러다가 어느 날 남편이 죽었어요. แล้วอยู่มาวันหนึ่งสามีก็เสียชีวิตไป 그러면 이 아내가 마음을 좀 꺾어야 되는데 แล้วจริงๆแล้วภรรยาเนี่ยจะต้องจิตใจก็ต้องหักห้ามจิตใจครับ 진짜 내가 너무 이기적이니까 เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นแก่ตัว 남편이 나오고 싸우다가 ทำให้สามีก็ทะเลาะกับฉัน 나를 못 이기고 지쳐가지고 그냥 죽었구나. แล้วก็ไม่สามารถเอาชนะฉันได้สุดท้ายเขาก็เหนื่อยล้าแล้วเขาก็ตายไป 그러면 이 아내가 마음을 좀 꺾어야 되는데 จริงๆแล้วภรรยาเนี่ยต้องหักจิตใจแล้วครับ 에이 당신 없어도 다 괜찮아. เอ้ยไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ 왜? ทำไมครับ 아들 있잖아. มีลูกชาย 아들 의지하고 세상을 살면 되지 뭐. ก็แค่พึ่งพาลูกชายแล้วใช้ชีวิตก็ได้ 여기 보니까 พอดูในนี้ 아들이 นะครับ 둘이나 있었네. ก็คือมีลูกชายตั้งสองคนครับ 그러니까 마음 안 꺾어도 되지. ก็คือไม่จำเป็นจะต้องหักห้ามจิตใจอะไรเลย 만약에 아내하고 남편하고 둘만 살다가 남편이 죽었으면 자기가 먹고 살 길이 암담하니까 마음을 꺾을 텐데 จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับสามีเพียงแค่สองคนแล้วสามีตายไปเนี่ยก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงก็ตอนนั้นก็คงจะต้องหักห้ามจิตใจ 남편 죽었어도 แต่ตอนนั้นพอสามีตาย 그 아들 의지하고 살면 되니까 พอคิดว่าสามารถพึ่งพาลูกชายสองคนได้ 이 아내가 마음을 안 꺾는 거예요. ทำให้เขาไม่อยากที่จะหักจิตใจของเขานะครับ 네 아버지 죽은 거 슬프지만 มันก็เศร้าที่คุณพ่อของเธอตาย 야 우리 좀 어려워도 직장 생활하고 또 결혼해가지고 살면 행복할 거야. ก็คือแต่ถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าจะยากลำบากแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำงานแล้วแต่งงานใหม่ก็จะมีความสุข 열심히 살자. แล้วก็เรามาใช้ชีวิตอย่างขยันกันเถอะ 그리고 진짜 이 아내가 아이들을 데리고 열심히 직장 다니고 일을 해가지고 잘 살 줄 알았는데 เขาก็ได้พาลูกชายทั้งสองคนออกมา แล้วก็ได้ทำงานอย่างตั้งใจก็คิดว่าจะมีชีวิตที่ดีครับ 직장 생활해가 월급 받는데 พอทำงานแล้วได้รับเงินเดือน 어느 날 병이 들어가지고 แล้ววันหนึ่งเป็นโรค 월급 받은 거 병원비로 다 들어가는 거예요. ทำให้เงินเดือนที่ได้รับครับก็จะต้องไปจ่ายค่าโรงพยาบาลทั้งหมด 5년이 지나고 10년이 지났는데도 ถึงแม้ว่าจะผ่านไป5ปี10ปี 집 하나도 못 사는 거예요. คือไม่สามารถจะซื้อบ้านได้สักหลังด้วยซ้ำครับ 먹고 살기 어려우니까 เพราะว่าการใช้ชีวิตกินอยู่มันยากลำบาก 친구한테 돈을 빌려가지고 ไปยืมเงินมา 그걸로 먹고 살고 ไปยืมเงินเพื่อนมาแล้วก็เอามากินมาอยู่
병원비도 되고 แล้วก็จ่ายค่าโรงพยาบาล 이렇게 지금 살고 있는데 ก็คือใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ 어느 날은 돈을 빌렸던 채주가 와가지고 ก็อย่างวันหนึ่งเนี่ยเจ้าหนี้ที่เขาเคยไปยืมเงินมาเขาก็มา 두 아들을 잡아간다는 거죠. แล้วคือจะบอกว่าจะจับลูกชาย2 คนไป 야, 아들을 의지하고 살았는데 จริงแล้วพึ่งพาลูกมาตลอด 야, 빚져가지고 빚쟁이한테 잡혀가면 และถ้าเกิดว่าถูกเจ้าหนี้จับไป 아들이 평생 종노릇하고 산단 말이야. ลูกชายของฉันเนี่ยต้องใช้ชีวิตเป็นทาสไปทั้งชีวิตเลยเหรอ 이런 재앙이 계속 오니까 พอมีภัยพิบัติแบบนี้มาเรื่อย 그때 이 선지자의 아내가 어떤 마음이 만들어졌습니까? ๆ ตอนนั้นเองจิตใจของภรรยาผู้เผยพระ 야, วจนะ 내가 เป็น 지금 ยังไง 우리 아들이 종으로 잡혀가는데 ตอนนี้ลูกชายของฉันเนี่ยจะถูกจับไปเป็นทาส 내가 지금까지 내가 똑똑하고 내가 능력 있다고 나를 믿고 살았는데 ก่อนหน้านี้เนี่ยฉันเชื่อว่าฉันมีความสามารถฉันฉลาด 결국에는 뭐가 됐나? สุดท้ายแล้วเป็นอะไรเนี่ย 아들이 제주에게 잡혀가 종이 되어서 사는 결과가 왔구나. มีผลลัพธ์ก็คือกลายเป็นว่าลูกชายของฉันจะต้องถูกจับไปเป็นทาส 자, 오늘 지금 여기에서 제가 하고 싶은 얘기가 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับ 이 아내가 ภรรยาคนนี้ 선지자의 생도 아내가 ภรรยาของผู้เผยพระวจนะ 자기를 믿는 마음, ใจที่เชื่อตัวเอง 이기적인 마음, จิตใจที่เห็นแก่ตัว 그 마음을 가지고 사는 것이 좋다고 생각했는데 คิดว่าการใช้ชีวิตโดยมีจิตใจแบบนั้นเป็นเรื่องดี 근데 그 결과는 어떻게 됐습니까? แต่ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ 결국에는 아들까지 종으로 팔려가는구나. สุดท้ายแล้วแม้กระทั่งลูกชายก็จะถูกขายไปเป็นทาส 내가 이기적이니까 เพราะว่าฉันเห็นแก่ตัว 하나님이 남편을 취해갔구나. พระสามีถูกพระเจ้าเอาไปครับ 이기적인 마음을 꺾어버리려고 하나님이 내 남편을 죽였구나. พระเจ้าเนี่ยอยากที่จะหักจิตใจที่มันเห็นแก่ตัวของฉันก็เลยทำให้สา 근데 มีตาย 내가 남편 죽었을 때 마음 꺾고 하나님을 섬겨야 되는데 ตอนนั้นเนี่ยตอนที่สามีตายฉันต้องหักใจแล้วก็ต้องปฏิบัติพระเจ้า 그때도 내가 하나님을 섬기지 않고 ตอนนั้นฉันก็ไม่ปฏิบัติพระเจ้า 누구를 의지하고 살고 싶었어요. ตอนนั้นอยากจะพึ่งพาใครในการใช้ชีวิต 아들을 의지하면 뭐 살 수 있지. เพราะถ้าพึ่งพาลูกชายก็คงใช้ชีวิตได้ 그게 진짜 악한 마음인지도 몰랐어요. แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจิตใจที่ชั่วร้ายครับ 뭐 어제 그 자매니가 왜 이렇게 자꾸 이기적이겠어요? ทำไมซิสเตอร์ถึงได้เห็นแก่ตัวครับ 에이 남편 없어도 나 돈 있어 집 있어 ไม่ต้องมีสามีก็ได้ฉันมีเงิน 뭐 아이 มีบ้าน 있는데 뭐 มีลูก 자꾸 사람을 의지하니까 พอพึ่งพาแต่เพียงมนุษย์ 또 자기 똑똑한 거 자기 능력 믿으니까 แล้วพอเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถแล้วก็ฉลาด 이기적인 사람이 되지. กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวครับ 근데 그게 아직은 진짜 더럽고 악한 것인지를 잘 모르는 거라. เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันชั่วร้ายและสกปรกมากแค่ไหน 그러니까 계속 고집 부리는 거지. ก็เลยดื้อด้านครับ 이 선지자의 생도 아내도 그랬습니다. ภรรยาของผู้เผยพระวจนะก็เช่นเดียวกัน 자기가 너무 이기적이잖아요. จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเห็นแก่ตัวมาก 아니 그 정도로 결혼했으면 ถ้าเกิดว่าแต่งงานกัน 남편이 성교학교 들어가고 복음을 위해 산다고 하면 ถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยจะเข้าโรงเรียนมิชชันนารีและใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 자기도 이제 복음을 위해 살 수 있는 마음도 남편이 갖는다면 같이 따라가 줘야 되는데 ถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยมีจิตใจที่จะใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐเนี่ยก็จะต้องตามไป 그렇게 하기 싫은 거라. แต่ไม่อยากจะทำแบบนั้น 육신 섬기고 싶은 거라. อยากที่จะปฏิบัติเนื้อหนัง 자기 육신의 쾌락을 위해 살고 싶은 อยา 거라. กใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนั 그게 ง 뭐예요? อันนั้นคืออะไรครับ 암세포잖아요. คือเซลล์มะเร็งครับ 근데 그게 암세포인지도 모르고 แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือเซลล์มะเร็ง 여러분 아십니까? ทุกท่านทราบไหมครับ 암이 암세포가 암으로 드러날 때면 적어도 5년, 10년이 됐을 때 드러나는 거예요. อย่างตอนที่เราสามารถค้นพบว่าเซลล์ได้เปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยคือต้องประมาณ5 ปีหรือ10 ปีนะครับถึงจะได้เจอ 오랫동안 그 암세포가 우리 눈에 안 보이지만 자랐다는 거예요. หมายความว่าถึงแม้ว่าตาของเราจะมองไม่เห็นครับแต่เซลล์มะเร็งเนี่ยกำลังเติบโตเป็ 그때 นเวลา 빨리 นาน 제거해야 되는데 จริงๆตอนนั้นเนี่ยจะต้องรีบ 암세포가 กำ 막 จัดออกไป 생겼을 때 빨리 제거해야 되는데 ถ้าเกิดว่าเซลล์มะเร็งเกิดแล้วเรากำจัดออกไป 우리 눈에 안 보이니까 แต่เพราะว่าเรามองไม่เห็นครับ 그냥 계속 이기적으로 사는 거라. มันก็เลยใช้ชีวิตเห็นแก่ตัวเรื่อย
근데 그것이 자기를 죽이는데 สิ่งเนี้ยจะฆ่าตัวเอง 아직 안 보이니까 แต่เพราะว่ามองไม่เห็น 거만한 거죠. ก็เลยเย่อหยิ่ง 많은 사람들이 그렇게 세상을 사는 거죠. คนมากมายใช้ชีวิตบนโลกแบบ 아직 자기 นี้ 눈에는 암이 안 드러나니까 เพราะว่าในสายตาของตัวเองเนี่ยมันไม่มีมะเร็ง 암이 얼마나 무서운지를 몰라요. ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน 그것처럼 내가 이기적이고 나 육체를 사랑하는 그 마음, 육체의 쾌락을 사랑하는 그 마음, คือใจของเราที่เห็นแก่ตัวแล้วก็รักในเนื้อหนัง 그게 얼마나 더럽고 악한지를 아직 안 본 거라. ก็ยังไม่เห็นว่ามันสกปรกและชั่วร้าย 아직 แค่ไหน 안 드러났으니까. เพราะมันยังไม่ปรากฏออกมา 그러니까 자기 마음을 버리려고 하지도 않아요. ก็เลยไม่อยากที่จะทิ้งจิตใจของตัวเอ 자기가 ง 악한지도 모르는 거예요. ไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 많은 사람들이 왜 자기를 살아갑니까? คนมากมายทำไมรักตัวเองครับ 그게 얼마나 미련하고 더럽고 악한지를 한 번도 본 적이 없어요. เพราะไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวว่ามันโง่สกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그러니까 자기를 무척 사랑하고 ก็เลยรักตัวเองครับ 이기적으로 사는 것이 좋은 거라고 생각하는 거라. คิดว่าการใช้ชีวิตเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นเรื่องดี 아니 그 암세포는 빨리 제거해가 죽여야 되는데 อย่างเซลล์มะเร็งเนี่ยต้องรีบกำจัดแล้วฆ่าทิ้ง 이 암세포의 특징은 แต่ลักษณะพิเศษของเซลล์มะเร็งนะครับ 안 죽는데요. คือมันไม่ตายครับ 아니 보통 세포는 어느 정도 성장했다가 두 개 세포를 낳으면서 자기는 죽어줘야 되는데 เซลล์ปกติครับถ้าเกิดว่ามันเติบโตในเต็มที่แล้ว ก็จะต้องมีการแบ่งเซลล์อีกเป็นครั้งสุดท้าย2เซลล์แล้วตัวเองเนี่ยจะต้องตาย 안 죽어요. แต่มันไม่ตายครับ 어느 정도 성장하면 자기가 할 일을 다 했으면 죽어줘야 되는데 ถ้าเกิดว่าเจริญเติบโตในระดับหนึ่งทำงานของตัวเองเรียบร้อยแล้วมันจะต้องตาย 안 죽는데요. แต่ไม่ตายครับ 내가 어렸을 때는 이기적인 사람이 됐으면 살았으면 ถ้าเกิดว่าตอนที่เด็กเนี่ยใช้ชีวิตเป็นคนเห็นแก่ตัว 야 그게 진짜 더럽고 악한 거구나. แล้วก็รู้ว่ามันสกปรกและชั่วร้าย 아니 그 마음이 죽어야 되는데 ใจนั้นเนี่ยจะต้องตาย 아니 어른이 됐는데도 ขนาดเป็นผู้ใหญ่แล้ว 여전히 이기적인 거라. ก็ยังจะเห็นแก่ตัวเหมือนเดิม 아니 그러면 그게 무슨 어른입니까? แล้วงั้นจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ยังไงครับ 그리고 더 중요한 것은 และสิ่งสำคัญกว่า 그리스도인은 คริสเตียนครับ 예수님의 마음을 가진 사람들이에요. ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจของพระเยซู 복음을 위해서 희생할 줄 알고 รู้จักที่จะเสียสละเพื่อข่าวประ 다른 เสริฐ 사람을 위해서 살 줄 알아야 되는데 จะต้องรู้จักที่จะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น 구원받았다고 말만 하지. พูดแค่ว่าได้รับการชำระบาป 조금 แล้ว 힘든 일이 있으면 มีเรื่องยากลำบากอะไรนิดหน่อย 나 못하겠어요. โอ้ยฉันทำไม่ 그냥 ได้ 자꾸 자기 하는 거라. แล้วก็ยอมแพ้ครับ 할 생각을 전혀 안 하는 거라. คือไม่ได้มีความคิดที่อยากจะทำเลย 아니 어른이 됐으면 ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ 아니 그걸 이길 만한 힘이 있는 게 어른이에요. ก็ต้องมีแรงที่จะสามารถเอาชนะได้ถึงจะเรียกว่าผู้ใหญ่ 근데 아무것도 안 하려고 하는 거라. แต่ไม่อยากจะทำอะไรเลย 어렵고 힘든 일도 이길 수 있는 게 어른인데 จริง ๆ แล้วผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องสามารถเอาชนะงานที่ยากลำบาก 아무것도 안 ได้ 하려고 하는 거예요. แต่ก็ไม่อยากจะทำอะไรเลย 그게 얼마나 더럽고 악한지를 모르니까 เพราะว่าไม่รู้ว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 버리려는 마음조차도 안 갖는 거라. คือไม่มีแม้กระทั่งจิตใจที่อยากจะทิ้งมัน 많은 사람들이 왜 계속 재앙을 부릅니까? คนมากมายทำไมถึงได้เรียกภัยพิบัติเข้ามาหาตัวเองเรื่ 이 อยๆครับ 암세포와 같은 마음을 가지고 세상을 살으니까 เพราะว่ามีจิตใจที่เหมือนกับเป็นเซลล์มะเร็งเหล่านี้อยู่ 이런 식으로 살면서도 자기가 진짜 버려져야 될 사람이라고 생각하지도 않는 거예요. ใช้ชีวิตอยู่ในรูปแบบนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่สมควรจะถูกทิ้ง 자기가 더럽다는 생각도 안 하니까 ไม่คิดว่าตัวเองสกปรก 조금 막 남편이 짜증내고 화내면 좀 자기도 돌아봐야 되는데 ถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยโมโหหงุดหงิดเนี่ยจริงๆก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเอง 자기 고집만 부리고 자기 생각만을 하고 세상을 살으니까 แต่ว่าก็ยังจะดื้อด้านแล้วก็มีแต่ความคิดของตัวเอ 이 ง 세상이 서로 이기적이고 เลยทำให้ทุกคนก็คือเห็นแก่ตัว 여러분 디모데 후서를 보겠습니다. ขอดูใน2ทิโมธีครับ 3장 1절 2ทิโมธีบทที่3ข้อที่1แต่จงเข้าใจข้อนี้คือในสมัยจะสิ้นยุคนั้นจะเกิดเหตุกรียุค 자, 디모데 후서예요. 3장 2절 ขอโทษนะครับข้อ2นะครับเพราะมนุษย์จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอกตัญญูไร้ศีลธรรม 3절 ข้อที่3ครับไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชังความดี 4절 ทรยศมุทะลุหัวสูงรักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้า 쾌락을 사랑하기를 하나님을
사랑함보다도 더 좋아하는 거라. ก็จะรักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้าครับ 이게 얼마나 더러운 겁니까? เป็นเรื่องที่สกปรกขนาดไหนครับ 그리스도인이 됐다면 ถ้าเกิดว่าเราเป็นคริสเตียน 예수님을 사랑하고 จะต้องรักพระเยซู 하나님을 경외하고 ต้องยำเกรงพระเจ้า 이런 마음을 하나님이 주셨는데 พระเจ้าเนี่ยให้จิตใจแบบนี้แล้ว 그런 마음을 따라서 살지 않고 แต่ไม่ตามจิตใจนี้ใน 그냥 การใช้ 자기 ชีวิต 육체의 쾌락만을 위해서 사는 거라. ใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนังเพียงอย่างเดียว 이게 말세의 징조예요. อันนี้คือลักษณะของยุคสุดท้ายครับ 진짜 무서운 시대가 되는 거예요. กลายเป็นยุคที่น่ากลัวแล้วครับ 이제 하나님 이 세상에 더 이상 이런 상태로서는 그냥 놔둬도 불태워 죽이겠다는 거예요. คือหมายความว่าถ้าโลกเราอยู่ในสภาพนี้พระเจ้าจะไม่ปล่อยอีกต่อไปแล้วก็จะเผาด้วยไฟครับ 그래서 지금 많은 데서 전쟁이 일어나고 있어요. เลยทำให้ตอนนี้นะครับในปัจจุบันมีสงค 얼마 ราม 가지 เกิดขึ้น 않아서 이 익매나. 세상은 불로 변할 것입니다. โลกใบนี้ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นไฟ 왜 이런 일이 오겠습니까? ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงได้มาถึง 사람들이 이기적인 그로 마음으로 변하고 เพราะว่าใจของผู้คนได้กลายเป็นใจที่เห็นแก่ 쾌락을 ตัว 더 사랑하는 거라. แล้วก็รักความสนุกยิ่งกว่า 그리스도인이 됐다면 การที่เราเป็นคริสเตียน 이 그 마음이 죽은 거예요. คือหมายความว่าใจนี้มันตายไปแล้วครับ 육체의 쾌락을 위해 사는 마음이 다 죽고 ใจที่ใช้ชีวิตเพื่อความสบายของ 이제 เนื้อหนัง 주님이 주신 마음이 내 마음 속에서 태어나서 그게 성장해 나가야 되는데 ใจนี้มันได้ตายไปแล้วแล้วจิตใจของพระเยซูเนี่ยเข้ามาในใจของเราแล้วจะต้องเติบโต 근데 그건 분열을 안 해요. แต่ตอนนี้มันไม่แบ่งเซลล์ครับ 근데 뭐밖에 없어요. ตอนนี้มีแค่อะไร 자기 사랑하는 마음만 커지는 거라. มีแค่ใจที่รักตัวเองที่เติบโต 육체의 ขึ้น 쾌락을 사랑하는 육체의 쾌락만 더 커지는 거예요. มีแต่ใจที่รักในความสบายของเนื้อหนัง 그게 ที่โตขึ้น 암세포예요. อันนี้คือเซลล์มะเร็งครับ 암세포는 이거 죽어야 될 세포인데 เซลล์มะเร็งเนี่ยจะต้องเป็นเซลล์ที่จะต้อง 안 ตาย 죽는 거예요. แต่ไม่ยอมตาย 뭐 밥만 먹고 영양소를 먹으면 그 세포가 다 암세포로 가가지고 ไม่ว่าเราจะกินข้าวอะไรเข้าไปมีสารอาหารอะไรมันไปหาเซลล์มะเร็งหมดเลยครับ 암세포만 커지는 거예요. มีแค่เซลล์มะเร็งที่มันเติบโต 그러니까 다른 모든 기능이 다 죽어버리고 ทำให้ความสามารถด้าน 더, อื่นเนี่ยมันตาย 더 หมด 이상 살 수 없는 그 몸이 돼버리는 거예요. เลยกลายเป็นร่างกายที่ไม่สามารถจะมีชีวิตต่อไปได้ 자, 오늘 제가 더 얘기하는 이유는 뭐냐면 เหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้ในวันนี้ครับ 제가 오늘 이 1절을 다시 자, 열왕기하 4장 1절로 가겠습니다. จะขอกลับไปที่2พงศ์กษัตริย์บทที่4ข้อที่1ครับ 이 선지자의 생도 아내가 ภรรยาของผู้เผยพระวจนะ 뭘 봤습니까? เขาได้เห็นอะไรครับ 쾌락을 사랑하고 이기적인 마음으로 산 결과 ผลสุดท้ายของการที่เขาใช้ชีวิตโดยรักในเนื้อหนังและเห็นแก่ตัว 그것이 남편을 죽이고 สิ่งนี้สุดท้ายแล้วก็คือได้ฆ่าสามี 이것이 자기 아들을 체주에게 팔려가는 일이 결과가 온 걸 보니까 พอได้เห็นผลลัพธ์ว่าสุดท้ายแล้วลูกชายทั้งสองคนก็คือถูกเจ้าหนี้จับไป 이제 내가 버려지겠구나. ตอนนี้เองที่ฉันเองจะถูกทิ้ง 내가 멸망을 당하겠구나. ฉันเนี่ยต้องเจอกับความพินาศ 그 사망이 마음에 오니까 เมื่อความตายมาถึงจิตใจของเขา 막 엘리사를 부르면서 ก็เลยได้ร้องเรียกเอลิชา 엘리사 선생님 เอลิชา 저를 살려주세요. ช่วยชีวิตฉันด้วย 내가 살인마였습니다. ฉันเนี่ยเป็นเหมือนฆาตกร 제가 아들을 종으로 팔아먹은 자입니다. ฉันเนี่ยเป็นคนที่ขายลูกให้เป็นทาส 내가 이렇게 악한 자입니다. ฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายแบบนี้ 나를 불쌍히 여겨주십시오. ได้โปรดสงสารฉันด้วย 이런 일을 당하면서 เมื่อเจอเรื่องแบบนี้ 제가 ครับ 오늘 여기 1절을 보면서 어떤 마음이 들었냐면 ตอนที่ผมเจอได้อ่านในข้อหนึ่งมีจิตใจแบบนี้ครับ 당신의 종이 여호와를 경외하는 줄 당신이 아는 바이다. ผู้และท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระเจ้า 이런 많은 재앙이 오면서 เมื่อตอนที่มีภัยพิบัติมากมาย 남편이 มา 죽고 สามีตาย 빚이 많이 져가지고 มีหนี้เยอะ 아들이 체주한테 종으로 팔려가는 일을 당하면서 และเจอเรื่องที่ว่าลูกชายจะต้องกลายไปเป็นทาสกับเจ้าห 이런 นี้ 재앙을 당하면서 ตอนที่เจอกับภัยพิบัติ 어떤 마음이 만들어졌습니까? ตอนนั้นมีใจแบบไหนเกิดขึ้นครับ 하나님을 경외하는 마음이 만들어졌는 거라. เกิดจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้า 제가 아까 설명했죠. เมื่อกี้ผมก็อธิบาย 제가 그 형제님한테 얘기했습니다. ผมได้พูดกับบาเดอร์ครับ
내가 점심밥을 먹고 พอผมกินอาหารกลางวันเสร็ 안방에 จ 들어왔는데 เข้ามาที่ห้องของผม 성경책을 거실에 놓고 안 가져왔다. แล้วผมไม่ได้เอาพระคัมภีร์มาวางไว้ในห้องนั่งเล่น 뭐 내가 한 5발자국만 떼면 거실에서 내 성경책 가져올 수 จ 있는데 ริงๆเดินไปประมาณ5ก้าวก็สามารถไปเอาพระคัมภีร์มาได้แล้ว 내가 제 아내를 시험해 보는 거죠. แต่ว่าผมก็ลองทดสอบภรรยาดู 여보, 저기 거실에 성경책이 있어. คุณพระคัมภีร์วางอยู่ที่ห้องนั่งเล่น 제 아내가 그래요? เขาก็ภรรยาของผมเลยพูดว่าอ้าวเหรอคะ 걸어가가지고 แล้วเขาก็เดินไป 갖다 주는 거라. แล้วก็ไปเอามาให้ผม 그런 아내를 보면 ตอนที่ผมเห็นภรรยาแบบนี้ครับ 사랑스러운 거예요. รู้สึกว่าน่ารักมาก 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 왜 아내가 사랑을 못 받습니까? ทำไมภรรยาถึงไม่ได้รับความรักครับ 자기 하고 싶은 대로 하니까 เพราะว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ 못생겨도 주고 싶지 않은 거라. ก็คือ 맛있는 거 있어도 주고 싶지 않은 คือ 거라. ถ้าเกิดว่ามีอาหารดีๆ ก็ไม่อยากจะเอาไปให้ครับ 자꾸 아내가 이기적이면 ถ้าเกิดว่าภรรยาเห็นแก่ตัว 남편도 막 그렇게 아내한테 해주고 싶지 않은 거예요. ก็คือสามีจะไม่อยากทำอะไรให้ภรรยาครับ 제가 형제님한테 그렇게 말했습니다. ผมก็คือได้พูดกับ 내가 맞아요. 하나님을 경유할 때 ตอนที่เราเนี่ยยำเกรงพระเจ้า 아내가 나의 말을 따라옵니다. ภรรยาก็จะตามคำพูดของผมมา 지금까지 이 선지자의 생도 아내가 왜 많은 재앙을 당했습니까? ทำไมภรรยาของผู้เผยพระวจนะคนนี้ถึงได้เจอกับภัยพิบัติมากมาย 하나님을 경외하는 마음이 없었는 거예요. เพราะว่าไม่มีใจที่ยำเกรงพระเจ้า 하나님이 경외하는 마음을 주었는데 พระเจ้าเนี่ยจริงๆให้จิตใจที่ 그 ยำเกรง 마음 พระเจ้าแล้ว 다 버리고 แต่เขาทิ้งจิตใจนั้น 자기 마음대로 살으니까 แล้วใช้ชีวิตตามใจของตัวเอ 매일 ง 원망 불평이 커졌던 거지요. ก็เลยมีแต่ความไม่พอใจและคำบ่น 하나님이 나에게 하나님을 경외하는 마음을 주었는데 พระเจ้าเนี่ยให้ใจที่ยำเกรงพระเจ้ากับฉั 내가 น 이 แล้ว 마음 버리고 살았습니다. แต่ว่าฉันทิ้งจิตใจนี้แล้วใช้ชีวิตมา 내가 진짜 더럽고 악한 여자 맞습니다. ฉันเนี่ยเป็นคนที่มันสกปรกและชั่วร้าย 내 속에 하나님을 경외하는 마음이 있는 걸 당신이 알잖아요. จริงๆแล้วคุณเนี่ยรู้ว่าในใจของฉันเนี่ยมีจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้า 그래, 나도 안다. ใช่ฉัน 그 รู้ 엘리사가 이제 그렇게 말하면서 เอลิชาก็พูดแบบนั้น 내가 시키는 대로 할 거야. ถ้าอย่างนั้นเธอจะทำในสิ่งที่ฉันสั่งทุกอย่างไหม 니네 집에 뭐가 있어? ที่บ้านเธอมีอะไรบ้าง 아, 우리 집에는 기름 한 병밖에 없습니다. ที่บ้านเนี่ยมีเพียงน้ำมันเพียง1 ไห 그래. 그러면 이웃집에 가가지고 빈 그릇 가져와라. ถ้าอย่างนั้นเนี่ย 빌려와라. ให้ไปแถวละแวกบ้านไปหาเพื่อนบ้านแล้วไปเอาภาชนะเปล่ามา 몇 개나요? กี่อันคะ 있는 대로 다 빌려와. มีกี่อันก็เอามาให้หมด 500개든 뭐 50개든 있는 대로 다 가져와. ไม่ว่าจะ550มีแค่ไหนเอามาให้หมด 예? 아니 500개 빌려오라고 해요. อะไรนะคะ500อันเหรอ 아니 그 동네 다 돌아다니면 피곤한데요. ถ้าเกิดไปเดินแถวละแวกบ้าน 아니 แถวนี้ 그거 ก็เห 내가 นื่อย 힘도 없는데 이거 어떻게 메고 와요? ฉันไม่มีแรงจะแบกมายังไง 아 나 가기 싫어요. ฉันไม่อยากไป 옛날 같으면 그랬을 텐데. คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็น่าจะพูดแบบ 이 นั้น 아내가 선지자 아내가 하나님을 경외하니까 แต่เมื่อภรรยาของผู้เผยพระวจนะได้ยำเกรงพระเจ้า 그 빈 항아리가 동네에서 막 먼 곳에 있어도 ต่อให้มีภาชนะที่ว่างเปล่าอยู่ไกลๆเลย 거기 นะค 가서 รับ 빌려오는 거라. ก็คือไปถึงที่นั่นเพื่อที่จะยืมมา 제 아내는 뭐 바로 옆방에 있는 거실에 있는 성경책 갖다 줬는데 อย่างภรรยาของผมเนี่ยก็เอาพระคัมภีร์มาให้จริงๆมันแค่ห้องข้าง 여보 저 이웃 마을에 가서 빈 그릇 빌려와. ๆก็คือถ้าบอกว่าคุณช่วยไปหมู่บ้านข้างๆแล้วไปยืมภาชนะเปล่ามา 아이 거기 4km도 넘는데 어떻게 거기까지 걸어가요? ถ้าเกิดว่าตรงนั้นนี่มัน4 กิโลเลยนะจะเดินไปยังไง 아이 거기 그 마을은 10km 넘어요. หมู่บ้านนั้น10 กิโล 아이 내가 어떻게 그거 메고 와요? จะไปแบกมายังไง 이 여자가 그런 변명합니까? อย่างผู้หญิงคนนี้เขาจะทำแบบนี้ไหมครับ แก้ตัวแบบนี้ไหมครับ 그런 변명 안 해요. เขาไม่ได้แก้ตัวแบบนี้เลย 시키는 대로 เขาทำตามที่สั่ง 다 하는 거라. ทำทั้งหมด 왜 이렇게 마음으로 변했어요? ทำไมใจถึงได้เปลี่ยนไปแบบนี้ 옛날에는 그런 사람이었습니까? เมื่อก่อนเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าครับ 옛날에는 그런 사람이 아니었어요. ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่คนแบบนี้ครับ 남편이 이렇게 하자 그러면 항상 변명하고 ถ้าเกิดว่าภรรยาสามีบอกให้ทำอะไรก็ 자기 จะแก้ 하고 ตัว 싶은 대로 하는 사람이었는데 เป็นคนที่จะทำตามใจตัวเอง 자기 이기적인 마음,
ใจที่เห็นแก่ตัวของตัวเอง 이것이 남편을 죽이는구나. ใจนี้เองที่ฆ่าสามีให้ตาย 이것이 우리 아이를 제 종으로 팔려가게 하는구나. ใจนี้เองที่ทำให้ลูกๆต้องถูกขายไป 자기 เป็นทาส 악한 마음을 보니까 เมื่อเห็นใจที่มันชั่วร้ายของ 자기가 ตัวเอง 지금까지 이기적인 마음대로 그 마음을 가지고 사는 이것이 얼마나 더러운 것을 한번 보니까 เมื่อได้เห็นว่าที่ผ่านมาได้ใช้จิตใจที่มันเห็นแก่ตัวนี้เรื่อยมามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 이제 그렇게 못 살겠는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้ 이게 그리스도인이에요. อันนี้คือคริสเตียนครับ 이게 그리스도인들은 이제 다른 사람을 위해서 희생할 수 있는 마음이 형성이 돼 있는 거예요. จิตใจของคริสเตียนเนี่ยได้ถูกสร้างให้สามารถที่จะเสียสละให้กับคนอื่นได้ 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 암세포가 있어도 เซลล์มะเร็ง 면역 세포가 많으면 ต่อให้มีเซลล์มะเร็งครับแต่ว่า 암세포하고 면역세포 싸워가지고 แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ที่เป็นภูมิคุ้มกันมันมีนะครับก็จะสู้กัน 암세포를 잡아먹으면 แล้วถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันจับเซลล์มะเร็งกินไป 암이 낫는 거예요. เขาก็จะหายจากโรคมะเร็ง 그럼 어떤 사람들은 암을 이기는 거예요? คนแบบไหนครับถึงจะเอาชนะโรคมะเร็งได้ 면역 세포가 많은 사람. คนที่มีเซลล์ภูมิคุ้มกันเยอะ 그 면역 세포는 어떻게 생기는 줄 알아요? เซลล์ภูมิคุ้มกันหน้าตาเป็นยังไงรู้ไหมครับ 햇볕에 많이 햇볕을 쬐야 되는 거라. ก็อย่างเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยเกิดขึ้น เพราะว่าเวลาโดนแดดแรง 그리고 걸어 다니고 ๆเวลาเดินไป 맛없는 채소도 먹고 หรือกินผักที่มันไม่อร่อย 막 신 것도 먹고 กินของที่เปรี้ยวด้ว 진짜 ย 먹기 싫은 거 กินสิ่งที่ไม่อยากจะกิน 자꾸 먹어야 되는 거라. จะต้องกินสิ่งนั้น 제가 요새 뭐 먹는 줄 알아요? ช่วงนี้ผมกินอะไรรู้ไหมครับ 그 갑자기 선인장 선물, 아니 선인장 열매 갑자기 생각이 나요. 선인장 열매. 선인장 열매. เมล็ด 아니 선인장. เมล็ดของ 아니. 아? 아니 선인장. 아이 용과 깨우만건 แก้วมังกรครับ 깨우만건 여러분 깨우만건 좋아해요? ทุกคนชอบแก้วมังกรไหมครับ 근데 저는 깨우만건을 먹는 게 아니고 ผมไม่ได้กินแก้วมังกร 깨우만건 껍질 ผมกินเปลือกแก้วมังกร 그것을 끓여가지고 ก็คือต้ม 그걸 먹어요. แล้วก็กินเปลือก 여러분 그거 먹으라고 먹겠어요? ถ้าบอกให้กินเปลือกกินไหมครับ 근데 그걸 먹어요. แต่ผมกิน 왜요? ทำไมครับ 면역 세포를 키우려고. เพื่อที่จะสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันครับ 그거 먹기 싫은 건데 จริงๆไม่ชอบกินเลยครับ 그거 먹어요. แต่ก็กิน 여러분 몸에 자꾸 면역 세포를 키우면 ในร่างกายถ้าเกิดว่าเรามีเซลล์ภูมิคุ้มกันครับ 암 세포가 못 자라는데 เซลล์มะเร็งก็จะไม่เติบโต 어떤 사람이 암에 걸리냐면 คนแบบไหนครับที่เป็นมะเร็ 지 ง 먹고 싶은 것만 먹어. กินแค่ในสิ่งที่ตัวเองอยากกิน 먹기 싫은 건 절대로 안 먹어. จะไม่กินในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากกิ 그런 น 사람 암에 걸려요. คนแบบนั้นจะเป็นมะเร็งครับ 저도 깨우만큼 물 먹기 싫어요. จริงๆผมก็ไม่อยากกินแก้วมังกร 근데 그게 좋다는 걸 알으니까 แต่พอผมรู้ว่ามันดีครับ 그걸 먹는 거예요. ก็เลยกิน 그러면 이 몸이 면역 세포가 커지는 거예요. ทำให้ในร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเติบโตขึ้นครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 다른 사람한테 희생할 줄 알고 ถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะเสียสละเพื่อคนอื่น 어려움을 참을 줄도 알고 รู้จักที่จะอดทนต่อค 그러면 วามยากลำ 슬픔을 บาก 이길 수 있어요. จะสามารถชนะความเศร้า 두려움을 이길 수 있어요. เอาชนะความกลัว 근데 왜 여러분은 세상을 살면서 마음이 이렇게 약해졌습니까? แต่ทำไมทุกท่านใช้ชีวิตบนโลกใบนี้แล้วจิตใจมันอ่อนแอแบบ 자기 นี้ 하고 싶은 대로 하는 거예요. เพราะว่าทำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเท่านั้นครับ 근데 그게 진짜 더럽고 악하다는 마음이 전혀 없으니까 แล้วก็ไม่ได้มีใจที่รู้สึกว่ามันสกปรกและชั่วร้ายเลย 변화받을 생각을 안 하는 거라. เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลง 진짜 내가 나를 믿고 이기적인 생각 그거 ความคิดที่เชื่อในตัวเอง 그 나를 믿는 마음 ใจที่เชื่อตัวเอง 그게 นั้น 진짜 더럽고 악한 거구나. เป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้าย 이것을 정확히 보면서 ถ้าเกิดว่าเราเห็นสิ่งนี้ 하나님을 경외하는 마음이 이
선지자의 생도 아내 마음속에 만들어졌는 거예요. ถ้าเห็นอย่างชัดเจนนะครับจะทำให้ใจที่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นอย่าง 우리가 세상 사람들과 다른 점이 뭡니까? สิ่งที่เราแตกต่างจากคนข้างนอกคืออะไรค 세상 รับ 사람들이 이런 마음이 안 만들어져요. คนบนโลกใบนี้ไม่มีใจแบบนี้ถูกสร้างขึ้นนะ 자기 ครับ 좋아하는 것만 เพ 하니까. ราะว่าทำแต่ในสิ่งที่ตัวเองชอบ 그러나 진짜 그리스도인들 마음속에는 แต่ถ้าในใจของคริสเตียน 내가 하기 싫은 거, สิ่งที่เราไม่อยากท 먹기 싫은 ำ 거 สิ่งที่เราไม่อยากกิน 자꾸 먹으면요. และถ้าเรากิน 우리 마음속에 면역 세포가 생기는 거예요. ก็ในใจเราเองเนี่ยก็จะมีเซลล์ภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นครับ 하나님이 그런 지혜를 주는 거예요. พระเจ้าจะให้สติปัญญา 나는 하나님의 말씀을 믿지 않았을 때는 ตอนที่ผมไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 내 지혜를 가지고 세상을 살았으니까 เพราะว่าผมใช้สติปัญญาในของผมในการใช้ชีวิต 어리석은 사람으로 세상을 살았는데 ผมเลยใช้ชีวิตเป็นคนที่โง่เขลาค 내가 รับ 하나님을 믿으면서 เมื่อผมเชื่อพระ 또 เจ้า 성경을 읽으면서 แล้วอ่านพระค 하나님이 나에게 그런 지혜를 주는 ำ 거예요. พระเจ้าเลยให้สติปัญญา 이 กับผม 성경을 읽으면서 하나님이 나에게 주고 싶은 마음을 내가 받는 거예요. ผมเลยได้รับจิตใจผ่านทางพระคำที่พระเจ้าอยากให้ผ่านทางพระคำค 그러면서 รับ 이 성경을 읽으면 แล้วมื่ออ่านพระค 너무 재밌는 거예요. ำทำให้มันรู้สึกว่ามันสนุกครับเวลาอ่านพระค 이 선지자의 생도 아내도 ำภรรยาของผู้เผยพระวจนะ 이기적인 마음, 육체를 사랑하는 마음으로 살 때는 ตอนที่ใช้ชีวิตในใจที่รักเนื้อหนัง 계속 재앙만 왔습니다. เลยมีแต่ภัยพิบัติเข้ามาในชีวิต 그게 진짜 더럽고 악한 것을 정확히 발견하고 เมื่อค้นพบว่ามันสกปรกและชั่วร้าย 진짜 하기 싫지만 ถึงแม้จะไม่อยากท 할 수 없지만 ำถึงแม้จะไม่สามารถทำได้ 선지자가 엘리사가 시키면 แต่ถ้าเกิดว่าผู้เผยพระวจนะเอลิชา 하는 สั่ง 거라. ก็ท 지금 빈 항아리를 빌려서 왔는데 ำเอาภาชนะเปล่าทั้งหมดมาแล้ว 이해갑니까? 아니เข้าใจได้ 거기다가 นะครับ 그 항아리에다가 기름을 부으면 그 항아리가 다 찹니까? ถ้าเกิดว่าเอาน้ำมันเทลงไปในภาชนะนั้นมันจะเต็มไหมครับ 근데 엘리사가 그렇게 하라는 거예요. แต่ว่าเอลิชาบอกว่าให้ทำแบบนั้น 빈 항아리에 기름을 부으면 เอาไหเปล่ามาแล้วน้ำมัน 이 เท 기름이 다 없어질 것 같은데 เหมือนว่าน้ำมันจะหมด 부으면 또 차고 แต่ว่าพอเทเข้าไป 빈 ก็เต็ม 항아리에 또 부으면 또 พอ 차고 เทเข้าไปอีกไหหนึ่งก็เต็ม 신기한 일이 일어나는 거예요. ทำให้เกิดเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น 빈 ค่ะ 항아리에다 계속 기름을 부으면 ถ้าเกิดว่าเทน้ำมันลงไปในไหเปล่า 그 항아리가 가득가득 차는 그 신기한 일을 이 선지자의 성도 아내가 봤습니다. ก็ภรรยาของผู้เผยพระวจนะก็ได้เห็นว่าการที่เทน้ำมันลงไปไหแต่ละไหก็เต็ม 하나님이 나에게 복음을 사랑하는 마음을 주면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าเนี่ยให้จิตใจในการรักข่าวประเสริฐกับฉัน 힘들지만 ถึงแม้จะยากลำบาก 복음을 전하고 ก็จะสอนข่าวประเสริฐ 하나님이 물질을 주면 ถ้าพระเจ้าให้เงิน 또 มา 헌금하고 복음을 위해서 쓰면 แล้วถวายแล้วเอาไปใช้เพื่อข่าวประเสริฐ 또 하나님이 또 채워주고 พระเจ้าก็จะเติมเต็มให้ 옛날에는 돈만 벌으면 자기를 위해 썼는데 ก่อนหน้านี้ก็คือใช้ชีวิตหาเงินแล้วใช้เพื่อตัวเองเท่านั้น 복음을 위해서 쓰는데 เมื่อนำไปใช้เพื่อข่าวประเสริ 또 ฐ 생기고 또 많아지고 그러는 거예요. ก็มีเงินเพิ่มขึ้นอีกเรื่อย 야, 신기한 일이 이 빈 그릇에 막 붓기만 하면은 그 빈 그릇에 기름이 가득가득 채워지는 거예요. ๆเกิดเรื่องมหัศจรรย์ที่เพียงแค่เติมน้ำมันลงไปในไหเปล่ามันก็จะเต็มไปเรื่อย 내가 진짜 믿음으로 발을 내딛어서 어렵지만 가면 ๆฉันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่ก็ก้าวเท้าไปด้วยความเชื่ 그 อ 속에 역사하는 거라. พระเจ้าก็จะทำงานในนั้น 신기한 기적 같은 일이 일어나는 거예요. จะมีเรื่องที่เหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์เกิ 야, ดขึ้น 그런 하나님을 경험하고 살으니까 และพอได้ประสบกับพระเจ้าแบบนั้น 육체의 쾌락을 위해 살 때하고 비교할 수 없는 행복을 누리고 사는 겁니다. ก็เลยมีความสุขที่ไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้เลยกับตอนที่ใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนัง 야, 이런 하나님을 우리에게 주셨구나. ครับได้ให้พระเจ้าแบบนี้ 이런 กับเราแล้ว 복음을 ครับ 우리에게 줬구나. ได้ให้ข่าวประเสริฐกับเรา 이 선지자의 아내는 그런 엘리사가 시키는 대로 해가지고 기적을 맛봤어요. ภรรยาของผู้เผยพระวจนะคนนี้ได้ทำตามที่เอลิชาสั่งแล้วได้เห็นได้สัมผัสถึงสิ่งนี้ค 그 รับ 기적을 매일 보면서 และเมื่อเห็นสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ 얼마나 행복했습니까? จะมีความสุขขนาดไหนค 육체의 รับ 쾌락을 위해서 사는 그때 행복하고 ความสุขเมื่อตอนที่ใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนัง 비교가 안 되는 행복이 있는 거예요. คือมันไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกับความสุขนี้ได้เลย 여러분은 무슨 기쁨을 행복을 가지고 세상을 삽니까? สำหรับทุกท่านแล้วใช้ชีวิตด้วยความสุขความยินดีแบบไหนเหรอ 좋은 ครับ 집 하나 샀다, 차 하나 샀다. มีบ้านที่ดีมีรถที่ดี
뭐 옷을 쌌다. หรือซื้อเสื้อผ้า 그것이 여러분에게 기쁨이고 행복입니까? สิ่งนั้นคือความสุขความยินดีเหรอครับ 그런 기쁨 말고 ไม่ใช่ความสุขความยินดีแบบนั้น 복음을 전할 때 ตอนที่เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 사람들이 핍박하는 사람도 있고 우리를 조롱하는 사람도 있지만 ก็อาจจะมีคนที่ต่อต้านเรา แล้วก็เหยียบย่ำเรา 육체는 그거 복음 전하는 거 하기 싫지만 ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่อยากจะเผยแพร่ 또 마음 꺾고 แต่ก็หักห้ามจิตใจ 발걸음을 내디디면 แล้วถ้าเกิดว่าเราก้าวขาออกไป 기적 같은 일이 일어나는 거라. จะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น 마치 그 빈 항아리에 기름을 부으면 그 항아리가 가득가득 차는 것처럼 เหมือนกับตอนที่เราเทน้ำมันลงไปในไหเปล่าแล้วไหเหล่านั้นก็เติมเต็มทั้งหมด 그런 놀라운 일들이 우리 속에 일어납니다. จะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับเราค่ะ 그러나 많은 사람들이 그런 하나님을 정확히 경험하지 못하니까 แต่เพราะว่าคนมากมายไม่เคยมีประสบการณ์ที่ชัดเจนกับพระเจ้า 이기적인 사람이 됩니다. ก็เลยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว 암 걸린 사람이 많아지는 거예요. ก็เลยทำให้มีคนเป็นโรคมะเร็งเยอะขึ้น 이 교회도 자꾸 육체의 쾌락을 따라서 사는 사람이 많아지면 ถ้าเกิดว่าที่โบสถ์แห่งนี้เองครับมีคนที่ใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนังเยอะ 이 มากยิ่งขึ้น 교회가 암 환자가 많아지는 거예요. ก็จะมีคนเป็นโรคมะเร็งเยอะยิ่งขึ้นครับ 그게 두렵습니다. ผมรู้สึกกลัวครับ 여러분들이 육체의 쾌락을 위해 살면 ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 즐거운 것 같은데 เหมือนจะดีครับ 쉽게 타락할 것입니다. แต่ก็จะเสื่อมทรามง่าย 그러나 복음을 위해 살면 ๆ แต่ตอนที่เราใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 어떤 때는 배도 고플 때도 있고 จะมีตอนที่เราหิวบ้าง 사람들에게 무시받을 때도 있지만 มีตอนที่ถูกดูถูกจากผู้คนบ้าง 또 마음 꺾고 แต่หักห้ามจิตใจ 복음을 위해서 희생하면 และถ้าเสียสละเพื่อข่าวประเสริฐ 빈 그릇이 그 기름으로 가득 차는 기쁨을 하나님이 주실 것입니다. พระเจ้าจะให้ความสุขเหมือนกับตอนที่ไหนั้นเต็มไปด้วยน้ำมัน 하나님이 우리 속에 그렇게 일을 하시려고 하는데 พระเจ้าอยากจะทำงานในพวกเราแบบ 많은 นี้ครับ 사람들 그 하나님을 경험하기 싫은 거예요. แต่ว่ามีคนมากมายที่ไม่อยากจะประสบกับพระเจ้าแบบนี้ 우리가 지금 이제 세계 글로벌 캠프 한다고 납사막을 봤는데 ตอนนี้เราออกไปรับสมัคร global camp 어떤 때는 뭐 하루에 나가면 뭐 3명, 5명 이렇게 받을 때가 있어요. บางทีออกไปรับสมัครบางทีได้แค่3 คน 5 คน 그렇게 어떤 때는 힘들어도 อย่างบางครั้งอาจจะยากลำบาก 또 나갈 수 있는 마음, แต่ใจที่สามารถออกไป 또 ได้อีก 마음을 꺾고 나갈 수 있으면 แล้วถ้าเกิดว่าหักห้ามจิตใจแล้วออกไป 또 하나님이 기쁨을 주십니다. พระเจ้าก็จะให้ความสุขครับ 내가 하기 싫은 마음을 이길 수 있는 힘도 줘요. ให้แรงที่จะสามารถเอาชนะจิตใจที่ไม่อยากท 그러다 보면 하나님이 우리를 행복하게 해주십니다. ำและพระเจ้าจะทำให้เรามีความสุขครับ 그러나 많은 사람들은 자기 어떤 육체의 쾌락을 위해서 자기 하고 싶은 대로 살면 แต่อย่างบางคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้แล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 오래 못 살아요. ก็ใช้ชีวิตได้ไม่นานหรอกครับ 그냥 암이 더 심해져 가지고 ก็คือจะมะเร็งก็จะแข็งแกร่งขึ้น 빨리 죽지요. แล้วก็ตายไวครับ 그러나 진짜 희생하면서 복음을 위해서 마음을 꺾고 살면 แต่ถ้าเกิดว่าเราหักห้ามจิตใจแล้วก็เสียสละและใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 우리 마음이 강해지고 จิตใจก็จะแข็งแกร่ง 어떤 두려움도 이길 수 있는 힘이 생기고 จะมีแรงที่สามารถเอาชนะความกลัวทั้งหมด 슬픔을 이길 수 있고요. เอาชนะความเศร้าได้ 하나님이 우리 마음에 기쁨으로 가득 채워 주실 것입니다. แล้วพระเจ้าก็จะให้ความสุขเต็มในใจของเราครับ 그 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้าองค์นี้ครับ 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเพียงเท่านี้ครับ 기도 한번 อธิษ 드리겠습니다. ฐาน 하나님, 우리는 육체를 가지고 육체를 사랑할 때가 많습니다. พระเจ้าครับเรามีเนื้อหนังแล้วก็มีตอนที่เรารักเนื้อหนังของพวกเรา 육체의 쾌락을 하나님 사랑보다 더 사랑합니다. รักความสบายของเนื้อหนังยิ่งกว่ารักพระเจ้า 그렇게 사람이 흘러가면 แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราไหลไปทางนั้น 암세포와 같습니다. เหมือนกับเซลล์มะเร็งครับ 암세포는 너무 이기적인 세포라 เซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัวมาก 자기만 커져가지 มีแค่ตัวของมันเองที่โต 희생할 ขึ้น 줄도 모르고 ไม่รู้จักที่จะเสียสละ 이기적인 세포가 되어서 กลายเป็นเซลล์ที่เห็นแก่ตัว 다른 세포의 영양소를 다 빼앗아 먹고 แล้วก็ไปขโมยสารอาหารออกจากเซลล์ 자기가 해야 될 일은 아무것도 안 합니다. สิ่งที่ตัวเองจะต้องทำก็ไม่ทำ 그런 암에 걸려서 죽는 사람이 우리 주위에 많습니다. อย่างรอบข้างเราก็มีคนที่เป็นโรคมะเร็งแบบนี้แล้ว 우리도 ตายไป 하나님의 지혜가 없다면 ถ้าพวกเราไม่มีสติปัญญาของพระ 그렇게 เจ้า 살다가 죽을 것입니다. เราใช้ชีวิตแบบนี้เราก็จะต้องตาย 그러나 진짜 하나님의 지혜와 말씀이 들어오면 แต่ถ้าเกิดว่าพระคำแล้วก็สติปัญญาของพระเจ้าได้เข้ามา 거기서 벗어나서 살 수 있습니다. เราสามารถออกจากตรงนั้นแล้วใช้ชีวิตได้ 그게 그리스도인의 삶입니다. อันนั้นคือชีวิตของคริสเตียนครับ 우리에게 그런 지혜를 주시고
ให้พระองค์ได้ให้สติปัญญากับเรา 하나님을 경외하는 마음을 주셔서 ให้จิตใจที่จะยำเกรงพระเจ้า 힘있게 복음을 위해 살 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. โปรดให้พระพรให้พวกเราสามารถใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐอย่างมีเลี้ยวแรง 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน